เริ่มการกดพี่กำลังเดินไปเอาขึ้นเขาอ่ะลูกไม่เต็มไปยิงก่อนลูกกระสุนหล่นต้องให้จับแน่ๆเลยใช่ใช่จับเดินมาไม่เจอเลยตกใจแทบไอ้เหี้ยแม่งได้ยินเสียงปืนเหรอวะไม่ได้ยินนึกว่าได้ยินใครยิงผมยิงนั่นแหละยิงตัวแตกแถวอย่านะให้มันอาจจะเห็นกันได้เราไม่เคยเก็บอันนี้เลยเนาะใช่อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรนั่นไงมันมีคนอยู่ข้างในอ่ะยิงรถยิงยางรถให้หมดเลยพี่เจ็ดล่วงยางรถเดี๋ยวมันเอารถหนีเชื่อพี่ปกติมันชอบเอารถต้องดูว่ามันมีรถตรงไหนบ้างผมว่ายิงรถให้ฟันขึ้นไปเลยดีกว่ายิงรถให้ควันขึ้นไปเลยมันคงไม่ตกใจถ้ารถควันขึ้นหรอกขนาดยิงรถขนาดนี้มันยังไม่รู้สึกเลยเหลือฮออีกลำยิงฮอมด้วยเลยมันจะรู้ตัวเปล่าไม่น่าจะรู้อ่ะอิดเข้ามายังวะเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเลยเมื่อกี้เห็นเข้ามาแล้วเหมือนได้ยินเสียงยิงยังฮอทำไมฮอฟันไม่ขึ้นวะยิงแล้วเหรอยิงไป5 นัดแล้วเนี่ยยิงตรงไหนอะไปพัดมันเลยเก็บตัวนี้กันฟันขึ้นแล้วฮอเฮ้ยตกใจว้าวดับแล้วโอ้โนเกิดอะไรขึ้นมันแค่ตกใจเห็นไหมมันจะมีตัว2ตัวเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเก็บมันก่อนเดี๋ยวมันจะไปหลังรถให้เก็บมันเลยมองไม่เห็นว่าวิสัยทัศน์ไม่ดี ผมไปหาจุดปีนกันใหม่กันแป๊บนึงนั่นแหละ2ตัวนั่นแหละให้เก็บก่อนหาจุดปีนกันมามองไม่เห็นวิสัยทัศน์ไม่ดีมากกว่านี้ไม่ได้เราอยู่กัน2คนพาได้แค่2คนไปอยู่ตรงนั้นตั้งไงเมื่อไหร่มองเห็นอะไรถ้าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่มาร์คไปเริ่มกันดีจุดสูงเลยนี่อยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนให้นี่เดินหลุดไปเนี่ยไม่เห็นละเอาเลยโอเคเฮ้ยไอ้นั่นมันเห็นอีกตัวมันเห็นรีบยิงกันไปแค่ตกใจแต่ยังไม่เห็นตกใจเฉยตกใจพอแน่เลยตัวเลข2อย่าเพิ่งไปยิงมันนะมันอยู่กับไอ้นั่นนี่ว่ะใช่ตัวเลข2อย่าเพิ่งยิงมันไม่เดินเลยวะตรงนั้นเลข1เหรอเก็บไม่ได้นะถ้าเก็บปั๊บไอ้สีเขียวจะเห็นทันทีตัวมิชชั่นยิงตัวที่แม่งยิงตัวเห็นตัวที่มันอยู่ในบ้านอยู่ยิงกำลังหาเล็งยิงไปเลยตัวนั้นได้ละตายละตกใจ1แอบ1แค่ตกใจเดินตกใจละอีกตัวตรงฮอยังตกใจอยู่มันตกใจแล้วมันบอกกันแล้วรอจับไอ้เหี้ยไอตัวไซมิชชั่นแอบอยู่ใช่ไหมใช่มันไม่มีรถให้หนี
ยิงขาแม่ง โอเคเหลืออกตัวเดี๋ยวพี่เข้าไปเหลืออก2 ตัว ให้ cover ไว้ไหม cover ไว้พี่เข้าไม่ได้หรอกมันอยู่ชั้นบน ถอดที่เก็บเสียงออกเลย เดี๋ยวยิงไปทะลุกำแพง ไหนๆมันก็รู้ตัวแล้วเอาระเบิดไปแดกเลย ไม่ทะลุกำแพงเว้ยเลข2มึงวิ่งออกจากกำบังหน่อยดิ หน้าไม่ต้องห่วงหรอกนี่ ไอตัวนั้นอยู่ข้างบน วิ่งไปรวบมันเลยกำลังเดินลงบันไดแล้วพี่กำลังเดินลงบันไดไปเอามันมาปรับสถานคติดิ คุยตรงนี้แหละไม่มีใครแล้วเกือบโดนยิงตายมันซัดใหญ่เลยรถใหญ่แต่ว่าจัดหนักอ๋อมันภารกิจมันอะไรวะเนี่ยกัน for hit คืออะไรวะ มันเรียก สกิลอะไรวะ ไม่น่าจะเรียกกำลังเสริมมาให้เรานะ ไม่มีรถหนี หนีไม่ได้ ใช่ไงมันไม่เห็นรถหนีได้ไงมันก็เลยไม่ลงมาบอกแล้วให้ยิงรถก่อนถ้าเจอเควสนี่ยิงรถก่อนได้เลยยังไงมันก็ไม่หนีไปเราไปเก็บข้อมูลภารกิจเดี๋ยวเราจะทำภารกิจตรงนี้ เราจะได้เริ่มภารกิจ หรอ ได้ยินแล้ว ดีขึ้นเยอะ แถมไม่มีเสียงกวนด้วย อ๋อมันน่ามาจากกล้องอ่ะ อ๋อกล้องอีกแล้ว กล้องอ่ะไอที่กล้องอ่ะถอดไอ้กล้องออก ก็ไม่ใช่เคยถอดเป็นทีแล้วไม่ใช่วะ แทนไงกล้องไปอ่ะ ฮะไปตรงนั้นหน่อย ไม่เสียงมันแรงกระตุกนะวะก็เราไปเก็บข้อมูลตรงไหนอ่ะ นี่ไงข้อมูลเหลืองเนี่ย 4ของผมตรงนี้เก็บไปแล้วดิเก็บข้อมูลไปแล้ว เก็บไปแล้วอ่ะ แล้ว เราจอยใครมาทำไงอันนี้นี่ ก็ผมเป็นหัวไง ไปเก็บแล้ว นี่มันจะขับรถชนกูปะเนี่ยไอเกมนี้ชอบขับรถชนคนเราไม่ฟาทาวิลไปให้ใกล้ๆหน่อย วิ่งไป ไอจุดฟาสทาวเวลมันก็อยู่ตรงนี้เองจะฟาสไปไหนอีกอะวิ่งไปเลย นักวิ่งในดำน้ ออกกำลังกายดีออกกำลังกายแบบย่อมเมื่อกี้ยิงสักนัดยังวะ ยิงไปแล้วนัดหนึ่งไม่ใช่เหรอ ใช่ เป็นโดนค้างว่าดู ลูกมันเต็มไง โดนอะไรค้างระยะกี่เมตรเนี่ย คือรถดิทีไกลอยู่ไปด้วยกันเปล่าหรือจะไปเองอิดอยู่ไหนเนี่ยอิดมาแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องไปลงกลางทางก่อนแล้ว ถ้ามันเป็นค่ายอะ งั้นอิดฟาสไป เนี่ยรถชนตาย โดนอะไรตายวะแล้ว รถชนตาย เห็นไหมพูดไม่ทันขาดค ชาวบ้านเป็นที่อ่ะ ำAI เกมนี้นะสุดยอดแล้วขับรถชนคนเป็นเรื่องปกติโอ้โหขับรถชนเล่นนี่เก่งจริง กำลังวิ่งกำลังจะลงเขาเดี๋ยวโค้งมาชนกูเฉยเลยสัตว์จริง ผมเจอเขาซุ่มละเดี๋ยววิ่งไปตรงเขาซุ่ม หรือว่าไม่ทำเฟซแล้วใช่ไหม ทำนี่ไงกำลังทำอยู่นี่ไง ๆเนี่ยทำเควสจริงๆจังๆเลยเนี่ยเควสจริงจัง เนี่ยเควสหลักเลย เป็น เนี่ย ราวเลยเควสเป็นเรื่องเป็นราวมิชชั่นเลยมิชชั่นหลักอะโอ้โหแข่งโค้งยังประคองรถ ไกลตั้งให้มันปิดเพลงในยูไม่ได้ ไม่ได้ เจ้า
ำได้ว่าตั้งไปแล้วมันยังตั้งเองทำไมวะ ข้างล่างเป็นค่ายจริงๆด้วยกำลังหาข่าวต้มอยู่ รถที่มันเบรกโค้งตุ้ม ได้มีจุดต้มอยู่ ไม่จะตุ้มยังไงจะได้เข้าไป เออ มาร์คซิมาร์คบางตัวมีแจมไหม ไม่น่ามีนะ มันเป็นค่ายไม่ได้ค่ายใหญ่อะไรมาก ตัวไหนเก็บก่อนได้เก็บเลยตัวนั้นเอาตัวเนี้ยเนี่ยรูปหล่อตรงนี้เก็บไปได้เลย เดี๋ยวผมยังไม่ถึงจุดเลย มาร์คให้ก่อนไง มองไม่เห็น ทำงานอย่างว่องไวคนมาร์คสไนเปอร์อยู่ตรงนั้น มาร์คไปทางคนที่กดคิวใช่ไหม ใช่ อ้าวกูฝักปืนผิดกระบอก มีคนอยู่ตรงคลังกระสุนบนถนนมีคนเลย เอาให้ เฮ้ยมันเห็นใครวะ แม่ง alert เกิดอะไรขึ้นทำไม ช่างแม่ง กะระยะพลาดไปหน่อย เกือบหมดแล้วไอ้นั่นมันยังอยู่ในบ้านเฮ้ยมันยิงใส่ใคร กูนี่ไง เนี่ยกูทำงานต่อ เห็น เหี้ยแม่งวิ่ง ก่อนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวดูละเดี๋ยวใช้โดรนระเบิดเข้าไประเบิดไอ้ตรงนั้นฮะตรงไอ้คนที่จุดไอ้นั่นน่ะยิงพลุอ้าวยิงตายไปแล้วเหรอไอ้ตัวนี้ยิงน่าจะระเบิดได้นะไอ้ตัวนั้นกำลังไป อ่ะ ระวัง หนึ่งอ่ะ เก็บไปให้แล้วนะ อืม มีรถมา รถอยู่ๆมันก็สปอนเฮ้ยเนี่ยสปอนตรงหน้าเลยโอ้โหสปอนอย่าง กดตี นี้ นเนี่ย สปอนตรงคนอยู่ ไอ้ กำลังจะเดินลงไปรถสปอนโคตรสุดแล้ว ขับมาไม่ว่าเลย เจอเหมือนกันไม่ค่อยแต่วะ คือขับมานี่จะไม่ว่าแล้วทำอะไรเนี่ยแต่สปอนอยู่ตรงหน้านี่กำลังเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ตกใจอ่ะแค่วิ่งหนีไม่ทัน มีตัวอยู่ข้างล่าง ใช่ มีตัวอยู่ตรงพี่อิด ตุ้มต่ำนะครับ มึงจะมาอีกกับรถ ใครปาระเบิดลงมาเนี่ยตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ หาไม่เจอเหมือนกัน เจอแล้ว มีสกิลพอยต์3ไหมโอเคโชคดีที่มาไอทีมเก็บไปแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย เออ ตั้งขึ้นไป ผมเก็บไปแล้ว เ
ลงไปเติมกระสุนก่อน ตายหมดแล้ว ตรงนี้มันมีอะไรวะ ลังกระสุนอยู่ไหนฉันต้องการลังกระสุน Find the lab and destroy it. ภารกิจนี้นี่แหละที่ผมปลดหาข้อมูลแล้วปลดล็อกนี่แหละ จริงๆ อันเดียวกันใช่ไหม จริงๆมันก็ได้นั่นแหละแต่ เออ เห็นมันใกล้ก็เลยมาหาข้อมูลก่อน ไปเลยวิ่งไปก่อนเลย ยิงไปไหน เดี๋ยวฟ้าตามไป ขึ้นนะบอย แป๊บจำได้ว่าจะอัพอะไรวะ ให้มันเห็นเรานะ ให้เห็นพอไปนี่แหละเราจะได้หา เฮ้ยรถอะไรมารถสไตล์มา ตรงไหน ข้างหลังไอ้ทีมกำลังขึ้น ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้เนี่ยกล้าเนี่ย เนี่ยนะ เออก ำลังขึ้นไปหาทีมเลยกำลังขึ้นไปทางนั้นเลยอ่ะ แล้วไงอ่ะ ก็ผมมีป้อมเนี่ยขึ้นป้อมรอเลยอ่ะ แกทเทอริง มีแกทเทอริง ขึ้นป้อมรอเลยอ่ะ ยิงไปเลย กำลังจะแต่งตัวเลย เดี๋ยวรถมันยังไม่มาจะยิงยังไงวะ น่ะมันกำลังขึ้นมันผ่านทางนั้นอยู่แล้วนะผ่านสี่แยกตรงนั้นพอดีเลยนะ อืม เดี๋ยวโค้งมาแล้วทีมตัดผ่านไปแล้วถึงแล้วปัดมันมันรีบปัด จอดแล้ว ได้ คนนี้ เหลือแต่คน อย่าปาระเบิดสักเม็ดนะไม่ลดระเบิดเลยนะปาระเบิดไปลูกเดียวเนี่ย ในปลาจะถึงที่ภารกิจแล้ว มีดาวแอดถึงเอ็กซ์ต้าไมล์ ได้ไหม3,500 ได้เราเรือเข้าไปดีกว่า แม่งอยู่หน้าไอ้นี่พอดีเลย หน้าป้อมแกทเทอริงพอดีเลยกำลังจะยืนแต่งตัวใหม่ ถึงยังอ่ะ แล้วมา แล้วใช่ไหมทำไมปิดตรงนี้ไอ้เหี้ยผมโดนฮันติ้งอยู่อ่ะ โอ้โห ขอกรุณาหนีก่อน เอ้า อ้าว ต้องรออีก โหลดอีกแล้ว โหลดอย่างนี้ก็ต้องรอ เออ เดี๋ยวมาร์กรอเดี๋ยวพี่ไปมาร์กรอไว้ก่อน มันให้อะไรเดสทอยหรืออะไรเนี่ย อ่าค้นหาเรือ ขึ้นฮันติ้งอยู่อ่ะโอ้ย ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ไปมาร์ก มาละได้เอาวาร์ปไปแล้ว เดี๋ยวฟาดไปตรงนั้นไปยืนแต่งตัวก่อน พี่ไปมาร์กรอ นี่ก็แปลกไม่อยากเล่นก็ได้ครับเดี๋ยวนั้นในเรือมีน้ำด้วย I got eyes on the sniper. Sniper up in the tower. Sniper up there.
5. I got eyes on the sniper, marking a hostile. It's close to some locals. Sniper out there. That brings us to 10. I got eyes on the sniper. All right, that's count 15 of them.เราต้องเข้าไปในเรือมาหมดแล้ว อืม โดนบุกยิงแล้ว Drone is airborne. ต้องไปเข้าจากทางฝั่งนู้นไหนทีมนึงอ่ะไม่งั้นมันจะไม่มีที่ให้ยิงถ้ามาเข้าทางฝั่งนี้ อืม ตัวที่มาร์คไว้ไปเก็บตัวแรกเลยให้ไปรับไหม กำลังยืนแต่งตัวอยู่ปั๊ม เอ้าอิดเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอวะเรือมันจมน้ำมันวิ่งไม่ได้ยิงไม่เดินนี่ยิงไม่โดนมีอเลิร์ตแน่นอน อืม มาแล้วยังไงพี่อิด แล้วมาดิทีม เน็ตแม่งหลุด อ้าวเลยโอ้ไม่ได้เป็นไร โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย ทำภาพไป อะไรทีมอะไร ต้องไปยิงจากเขาไหนเนอะเนี่ย ภาพบอส ทีมมาร์คว่าไงเดี๋ยวไปส่งมันขึ้นเรือนี่ ทำบอสไปยังไงบอสเนี่ย บอสอะไรวะ เอาก็เควสภารกิจให้เรา อิดไปอยู่ ก็ใช่ อิดไม่ อ ได้ ยู่ตรง แล้ว เออ ไปส่งขึ้นทีเดียว เอายัง โน่นอยู่อีกฝั่งนู้นน่ะต้องไปรับนู่นน่ะขับไปรับเลย ขับไปรับก็ได้วะ นี่มีเรือหลายลำอยู่ สไนเปอร์บานเลย ใช่มีสไนเปอร์อยู่หลายตัว โอ้โหครับลองตั้งเข้าตัว มันเล็งกับบนเรือได้เปล่าวะ ได้อยู่วะ ได้เอาตอนนี้ตอน โอ้ยเล็งยิงไม่ได้แล้วหมด ได้แล้ว หันไม่ได้ หัว ได้ไหม ไปหาจุดยืน ได้แล้วยิงตัวบนไม่ยิงล่างนะยิงตัว อ่ะจะยิงตัวไหน ยิงตัวบนก็ ผมยิงตัวล่างเดี๋ยววะหนึ่ง กังว่ะ ไป แต่ตรงท่าเรือมีอีกตัว
เองวันนี้มันม้ามันหายวะหน้าตัว ไม่เห็นนะ ไม่เห็นว่ะ ยังไงเดินอยู่ยังไงไม่เห็นดียังไงเห็นยัง เนี่ยนะ เออ นะ เดี๋ยวอีกตัวมาให้ใหม่ก่อนอุ๊ยโดนกดผิดโดนจมน้ำยี่กูดาวเลย ต้องขึ้นตรงนี้ว่ะ ก็ใช่ไงถึงพามาตรงนี้ไงไอ้ตรงที่ให้ยิงนี่แหละต้องขึ้นตรงนั้นมีงานเดินมา ดำน้ำไปละว่ายน้ำไปละไปส่งไปอิดตัวอื่นเลยก็ได้ เดี๋ยวหามุมให้ลงอ่ะ Looking at a เนี่ย smoke. สไนเปอร์อยู่เนี่ยอิดเห็นป่ะ ไม่มีมุมยิงอ่ะ เนี่ยตัวข้างบนเนี่ยอิฐ นิ่งอ่ะเป็นนิด ไม่เสียงมันดังนักวะ ดังตรงไหนมีสายเก็บเสียงแล้วนะ น่ะโดนยังได้ยินเลยโดนอยู่ข้างบนยังได้ยินเลยทีมเก็บตัวหน้าเลยตัวนั้นอ่ะ เชี่ยตรงเครื่องบินมันก็มีพี่โจย มันวิ่งมาแล้วไอตัวเครื่องบินอ่ะ That tango's down. ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่จำเป็นต้องเก็บหมดเข้าไปถึงเรือมีอยู่3ตัวเก็บได้ก็คือเคลียร์เก็บตัวนี้ก่อนทีเอ้ยตัวนี้อยู่ข้างบนอาจจะมองเห็น Tango down. ปืนพกยิงไว้แล้ว อีกตัวอยู่ข้างล่างยิงได้ไหมเสียงดังอ่ะ They're ไอ้ on ยิง alert. ว่าเสียงดังอ่ะ มันเห็นเพื่อนล้ม มันไม่ได้เห็นเพื่อนล้มมันได้ยินเสียงปืน เหรอ เออ ผมใช้ปืนพกยิงนะ ไม่ใช่เสียงปืนพกอะเมื่อกี้แรงกว่าปืนพก เนี่ยไรเฟิล ยิงระยะใกล้ไปมันได้ยินไง โดนยังได้ยินเสียงเลย ฝั่งที่อีนี่ขนาดใส่เก็บเสียงแล้วนะเนี่ย ก็บอกแล้วไอ้ระยะใกล้อะ ไรเฟิล ไรเฟิล ไรเฟิลในทีมอ่ะ ผมใช้ปืนพกยิง เลยอ่ะ เสียงมันดังมากเลย ตอนในมันดังอยู่แล้วระยะใกล้อ่ะ ทีมตัวนั้นกำลังวิ่งไปหาเก็บเลข2เก็บเลข2เลข2 ไม่ทันละ ตายปะ Target eliminated. แม่งลั่นแล้ว They got reinforcements. ใช่ ได้ยินเสียงโป้งเดียวอะเมื่อกี้อันเลิศเลย มันไม่ได้เห็นตบตัวเป็นเสียงยิงปืนคุ้มกันหน่อยกำลังเข้าไป Let's get this done quick. Get aboard. หมดแล้วตรงเนี้ยไม่มีแล้วมีแต่ทนายอยู่ตรงนู้น คอยดูไว้น่ะ Sink this bitch. You got any ideas? Everything we need's right here. All we gotta do is turn on the gas. Gas is running. Now all we need is a spark. Then we run like hell? We must definitely run like hell. เข้าไปทำอะไรตีนออกมา ตายหมด ออกมามันใช้ระเบิดเรือ Job's เร็ว done. Let's get the hell off this boat before it วิ่ง explodes. เข้ามาทำไมเร็ว Move your asses. This thing's about to blow. อะไรสิบกว่าวิเนี่ย มันใช้ระเบิดเรือ มันทำรัดวงจรนี่ โอ้ ไว้ โห เรือพี่อยู่ไหนเนี่ย ยาว ระเบิดยัง โอ
โอเค ระเบิดแล้ว พยายามนะเอาไป อ๋อ ยังไม่ขึ้นอะไรแล้วก็ไปเก็บตรงนั้นก่อนนะตรงที่มาร์กไว้อ๋อขึ้นแล้วทำไมขึ้นเป็นขาวๆ นู่นไง มาแล้วเดี๋ยวมามิชชั่นไว้ไปเก็บข้างบนก่อน Pace, lad. ไปเก็บดาวก่อน Find the lab. เก็บเลยนะ เก็บดาวอ่ะ จะไปด้วยไหมเนี่ย ขึ้นฮอแล้วเนี่ย อ้าวมีห่อวะใครเปิดเพลงห่อ ไม่รู้นะไม่ได้ฟัง ชอยออส่ง เอ้ย มีคนนั่นไหนนั่นน่ะ There might be many in this location. อาร์ตไหม จะเข้าไปแบบธรรมดาหรือจะไปแบบตูมตาม โอ้ยใกล้ๆเองเนี่ยดาวเนี่ย เห็นหรือวะ คือโคมเกินไป มันได้ยินแล้วนะ เข้า มีตัวนอนอยู่ในบ้านแน่เลย อันเลอะแล้วเหรอถามจริง Back it up. They're gonna spot you. ไม่รู้ โดนลูกเดียว Rattle this cage. ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาสไนยิงในเมือง กูได้ไง Oh, here we made it. They've seen us. เห็นกูเหรอ มีแนว ใช้ปืนพกเอา ผมเตือนคุณแล้ว ยิงโดนกูทำไมมันอยู่ใกล้เขาเหลือเกิน เฮ้ยทำไมรถมีข้างไม่เอารถออกรถมัน ตายไหมตายไหมเปิดไป แต่ตัวเดียว ไอ้รถคันนั้นเป็นไรนะทำไมไม่ขึ้นเลยได้ มีเป็น เหลือตัวเดียว ก่อน อ๋อ มันก็แค่ ปน รถเฉย ปนแล้วมันจะเสียงดังนี่เองโอ้สกิลมาก็ดีนะได้วางไม้ด้วยยิงไปไหนไปด้วย เสียงดังเลยตาม ๆ มีฮออีกลำไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี่แหละเป็นอะไรเยอะแยะตาม ตายลายโคเคนแม็กเออ หาจุดนอนจุดยิงก่อน เฮ้ยมันให้ทับดิสทำลายอ๋อมันให้ทำลายเซอร์ ดิสทอยไง ส่วนผสม ให้ ไหม ทำลายเครื่องดื่มไอ้ยี่โยนเสาอีกไอ้ยี่ เอื้อ ยิงไม่ใช่กู เอ้าวะไอ้ กูไม่ได้ขับ ยี่เอาระเบิดไปกิน ดีมาก โอ้โห มันตูมตามขนาดนั้น ดูเดียวหายเลยเงียบเสียงเลย จะกดไอชิปไง แล้วปุ่มแม่งเสือใกล้คอนโทรลกดผิด โอ้
ไอทีมไม่ขับรถชนขับเครื่องบินชนเขาเลย แต่นึกว่ามันจะเกาะเองคือตุ๊กแกไง เออ เกาะหน้าผาแบบตุ๊กแกธรรมดาไม่ชอบเลยคือชอบแบบแปลกๆจอยแบบแปลกๆทางเข้าไม่น่าจะยากหรอกอินลองหาทางเข้าให้เดี๋ยวมา There's another one right here. โอเคไม่มีแจ I ม got one notebook near the container. Watch out, place is right in a small ทีมยิงนี่ก่อน กำลังหาจุดขึ้นอยู่แป๊บนึง เนี่ยขึ้นตรงที่เนี่ยวิ่งล็อกกำแพงขึ้นมา เจอแล้ว ถ้าเข้าไประเบิดได้ระเบิดทิ้งไปเลยอินมี C4 เปล่า ระเบิดไหน ก็ไอจุดภารกิจไงตั้ง C4 ไว้อะ ได้ละได้ที่ยืนละไหนมาร์คสิ Looking at a small group of tangos. จะเอาตัวไหน เอาไอ้นั่นก่อน นี่หมอเนี่ย ไหนอะ Another tango. อ๋อไหนวะ Down 10. ไม่เห็นขึ้นเลขหนึ่งเลย มันไม่ขึ้นเพราะมันเป็นหมอ ยิงลำโพงก่อน มีซันแต่วะ วะ เห็นแล้วนะ แต่หากล่องไม่เจอว่ะ จริงดิ สงสัยต้องเป็นพี่ยิงแล้วมั้ง เออ หากล่องผมไม่เห็นกล่อง เจอละกล่องเดียว He's gone. พังไปแล้วหนึ่งกล่องยังมีอีกอันหนึ่งอ่ะ อยู่ข้างใน เออ มึงรู้ได้ไงวะ ระเบิดเครื่องปั่นไฟทิ้งยังไง อย่าง ยังมีหวอด้วยนะหวอทิ้ง โอเค อีกอันทำลายไปแล้วอินทำลายแล้ว เข้าได้ไหมเนี่ยอิน ได้ไอ้น่าจะมี เดี๋ยวเข้าไปดูในตึกให้ก่อนอย่าเพิ่งโอ้ไกลไปว่ะ เดี๋ยวดูเท่าที่ดูให้ได้แป๊บนึงขอเวลาสักครู่ ดูอย่างเงี้ย Looking at a small group of tangos. อันนี้ก็ยิงตัวที่เห็นนะ Eyes on a small. ข้างในเพียบเลยว่ะอิน อืม Target down. เยี่ยมแม่งเลิศด้วย มันเห็นโดนโอ้โดนซ่อนแล้ว มันเห็นใคร กูนี่ อ้าวหยุดยิงมันเหรอ เอ้าเชี่ยมนยังมีหวออีกอันหนึ่งวะ ได้อยู่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โดนระเบิดเลยได้ไหมไกลไป Frag out. Eat it, fuckers. แม่งลุงนี้ยิงเครื่องปั่นไฟตั้งนานแล้ว Christ. ยิงโดนกูพังไปแล้ว เอาแบบตูมตามเลยใช่ไหม เฮีย Frag out. La mierda, culeros. ตายแล้วเวลานิดนึง รอให้ทีมรอหน้าบ้านไหมทีม เออ Frag ต out. อนนายยิงให้อยู่ รอหน้าบ้านไว้ทีมรอหน้าบ้านไว้ ไม่มีตีโฟไม่ มีก็เอาอีกระเบิดแทนใครระเบิดหอมจริงวะ มันระเบิดเองมัน Site's destroyed. LM is
Rosario better pull his head out of his ass. แค่นั้นแหละ Won't have น้อย any ไป operation left to run. เม็ด Yeah, that's the plan. เอาฮอเราพังมาแล้วนี่หว่า อืม ฮอมันก็พังฮอเราก็พัง อยู่ๆฮอมันก็ระเบิดเองก็เลยงงเหมือนกัน มันโดนสะเก็ดระเบิดพี่มั้งพี่ปาระเบิดยัดมันไป2 ลูกตัวมันทุกข์ก็ได้ชอบเลยแบบนี้อยู่ตรงเดียวนี่แหละเพลงดังเหลือเกินปรับก่อนดังไปว่ะไว้มันลุ่ม พลังกระสุนอยู่ไหนวะ หาลังกระสุนแป๊บ มีปืนด้วย มีปืนด้วยเหรอ ผมมาร์คให้ มีปืนด้วยว่ะไปเก็บปืนเหรอพี่ป่ะ อ้าวมีปืนเหรอวะ เออ เอ้ยจ่าขึ้นรถอย่างดี มีตัวหลุดมาร์กอยู่แถวนี้เดี๋ยว ๆมันอยู่ในอาคารเนี้ย Ya sabemos dónde están esos Mm. culeros. Vamos acercándonos. Fuck, he's dead. หักคอ A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. ¡Disparen! ตับแมชชีนกัน ปืนเหรอ เป็นคนเบา There's a weapons case over here. That's one Ah. Use this. That's it, clear we're over clear. here. God, these fuckers are sloppy. ปืนแบบไม่ดีดเลยอะ ยิงเปล่า ได้แต่เป็นปืนคนเบา อ้าวขึ้นมาทำไมข้างในมิชชั่นขึ้นยัง นี่จนตามมา ปราบสกิลแป๊ะ นี่ลงนี่ Found an SB network station. Let's take it out. We're good. We all in one piece? โอ้ใช้อาหาร 4,000 ต้นนี้เดี๋ยวก่อนเราทำมิชชั่นปกติกันดีกว่า ได้สกิลสไนขั้นสุดยอดแล้วเว้ย อ้าวทำไมมิชชั่นไม่พอ ได้สกิลสไนขั้นสุดยอดแล้ว ได้แล้วเหรอเลือกถึงแล้วเหรอเลือกเท่าไหร่เนี่ย พออัพสกิลครบทุกอันมันปลดให้เอง เอาเลย อัตโนมัติเลย เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเปล่า นี่ไงภารกิจอยู่นี่ไง คือเราอะ ไกลเลยเนี่ยเห็นป่ะฟ้าทาเวลไปตรงใกล้ๆปะ ทำไมพี่ไม่เห็นเป็นสีเหลืองอะ ไม่รู้ มันก็เห็นเป็นสีขาว สีขาวคือทำไปแล้วอ่ะ อ้าวจะไปทำไปแล้วได้ไงวะ ก็เงยงง งงดิงงทำแล้ว งงเด้งงเด้ ฟาดไปก็ฟาดไป
600 ขึ้นเขาอ่ะ วิ่งขึ้นเขา ไปแล้วนักวิ่งในตำนาน Santa Muerte is a dark but sensitive angel of death. If that representation of death affirms life, and life, real life, not that habit of modern living, but la verdadera vida, trembles with the force of the greatest thunder, with the violence of the grave. This is the experience that Santa Muerte offers. Come to camaradas! ¡Viva la rebelión! Come venerate her, adorarla y amarla. She will help you become the greatest person you could possibly be. Do not accept your life as it is. Become more. May Santa Muerte bless you. Amen. Second target, right there. Newman, this is Pat Katari. The damage you've done in Okoro has made El Emisario very nervous. He's terrified of what El Yayo will think when he finds out how much production capacity has been lost. Sounds good so far. To make up the difference, El Emisario has ordered his men to take over a hospital in Okoro and convert it into a Iya, iya, COVID benar, Wah. lab. Son ofอยู่ a นี่แหละ bitch. We must keep the cartel from taking over the hospital. It's vital to the people of ตั้งปรับ Okoro อะไร and อยู่ my หรือไม่ people as well. I have sent a small force to defend the building, but it's not enough. They won't last long without help. Understood. Tell your people we're on the way. Then Come just in time. The scouts tell me El Emisario's men are on the way. How's it looking here? We've sent away as many doctors and patients as we could. Plus a few trucks loaded with medicines and vaccines. นึกว่าจะตุ้มตามอะไร The hospital is lost. At least there will be something left for the sick. ตามเหรอ Yeah, pues. My daughter was born in this hospital. Now here I am, carajo, defending. อ้าว คุยใหม่เลย Yeah, ตุ้ม pues. ตามไหม My daughter was born in this hospital. หมอตกใจอะหมอตกใจ Defending it from cartel thugs who want to turn it into one of their damn cocaine labs. ตามหมอตกใจ No อะ secret to this people. Nothing but death, ตกใจ Kuka. เสีย That's why we're here. ยิงหมอเลย El Emisario's men can hit the place at any moment. 59% Get dug in tight Okay. before the Defense shit starts. หมอ Roger that. นั่นไง พี่อิดไปยิงหมอ หมอเลือดลด เป็นไงล่ะ งามไส้ไหมล่ะ หมองามไส้เลยหมอ จาก 100% เหลือ 59% ก็อย่าไปดูว่าดิ วางไม้ไว้อิดวางไม้ไว้ มีไม้ มีป่ะ Jesus. Target is down. Frag out. Get some. Unidad bird approaching. Stay down. สไนเปอร์สอยรถ Wait, let me place a mine. They're on alert. โอ้โหตกใจ No, take your โอ้ไม้ แล้วทำไมรถมาฝั่งนั้น ใครลงมาชุบที ไม้ลูกเดียวมันไม่ทำให้รถระเบิดได้เลย ยังไม่แรงไง ถุงม่วงนอนอะ เสร็จก็มันวิ่งมาเลย วิ่ง ถุง ไม่ทันให้ได้หลบ Yo, placing a mine over here. Target down. อีกรอบ ออกมายิงไม่โดนเหี้ยทำไมย้อยวะ Kilo's fucked. ปาดไปตั้งแม็กหนึ่ง You guys holding up?
มีที่จุดเติมกระสุนอยู่ใกล้ๆนี่ มีมันจะไม่มี ไกลโอ้โหหมอ9%ไม่ได้เป็น เดี๋ยวนะเรา All เล่น tangos หม are down. โอเค Area secure. กำลังจะถามเลยว่ากี่นาที เห็นไหม This is Bowman. Looks เสร็จแล้ว like we stirred the shit in Okoro. Word of your attacks has got back to El Sueño, and he's out for blood. El Yayo's trying to cover for his grandson, but he's caught between a rock and a hard place. El Sueño's demanding an explanation from El Emisario, and El Yayo's trying to come up with a solution that keeps his grandson alive. What's this do for us? El Yayo's been on the phone with El Emisario for most of the day, and we've been able to triangulate his position. This is our chance. El Emisario's twisting in the wind. We bring him in now, he'll give up everything he knows. Give us the location. We'll take care of it. ตั้งเนี่ยบอสใหญ่ ยังไม่ถึงเลย เลย 5 กิโลมีฮอให้กูขับไหมเนี่ย คือต่อไปทำอะไร Somebody want to หมอ explain to me why we're extracting El Emisario? ช่วย Huh? หมอ We แล้ว know ก็ he ต้อง only got ฆ่า where หมอ he is นะ now because of his granddad. It ain't like he's a mover and shaker in the cartel. You got a เอา better เอา idea? ไปนะ Sure. ทำอะไรหมอไม่ได้ Asshole twisting in the wind. มาเขา Why เรียก else Do did đi. he go to all this trouble in Okoro? อยู่ไหนวะ โอ้โห ไกลโหดทำไมแม่งขึ้นภารกิจสุดท้ายแล้ววะ เดี๋ยวดิ สุดท้ายแล้วเหรอยังดิ มันหายไปไหนภารกิจหนึ่งวะ นี่มันมีแค่ เออ นี้ มันถ่ายในภารกิจหนึ่ง 4/6อ่ะแสดงว่าค่ายนี่มันต้องมีอีกแหละ เพิ่ง3/6เอง อ๋อผม4/6 นี่มัน4/6 อะไรวะงง พี่โจอี้นี่ไปก่อนว่าเอ้ยมาเล่นทีหลังไงผมทำล่วงหน้าไปอันหนึงมั้ง ๆเพิ่งจะ มาเรามานัดกันเราจะฟ้าไปตรงไหนนี่ไงฟ้าไปตรงนี้มีฮอให้ขับ โยโกอ่ะ ฟัดไปแล้ว All flyer. ทีมาไหม ขึ้นมาขับได้เจ็บ ได้ทีมอยู่ตรงไหนนะ โอ้ยทีม อยู่บนฮอ ไปแล้ว อ้าวมันก็คนละที่กันไปอิดไป Bien, cámara. That the unit ไอ้นี่นี่หว่าคฤหาสน์ confiscated. It's vital we get those vaccines, Yankee. The truck is at the Unidad base now. I know it's asking much of you, but frankly, there is no one else who can do it. Understood. We'll see what we can do. อิดไม่ต้องเกาะครับไม่ต้องเกาะรับหาเลยอิด เออ แล้วมันน่ากลัวไปนิด นี่ เฮ้ยแล้วมันมีเควสขึ้นมาตรงนี้ Unidad has confiscated Hey, a truck full of hey, hey, medicines Hang from back, the Tango. I want you Shit, to we take got a it back sniper. and get it to Qatari's people. They'll make sure it's put to ตรง good ใกล้ use. เลย ไม่จอดไม่หน้านี่แม่งการเลิฟใส่100%วะ เก็บสไนเปอร์ให้แล้ว มันยิงกันแล้ว Arms นะ up. ไม่รู้ There's another tango. That's one tango down. สีม่วง เฮ้ยนี่อะไร I'm looking at a small group of tangos. มันยิงกับใครอยู่วะ สีม่วง Eyes in a small group of tangos. Target number 3. สอง อิดเห็นไหมสีม่วงอยู่ด้านบน เออ Flying drone. มันเห็นอะไรวะ โดนยิงอย่างเงี้ยโดนเข้าไปไม่ได้มันเห็นกูนี่หว่าอยู่กับอิดก็เลยเห็น ไม่ดูขอย้าย โป่งป้างแม่งก็ มันโป้งฟ้างมันบวกกันเองอยู่ เหลือตัวเดียวข้างบนอ่ะ There's another มีสีม่วงมาข้างล่างอีก tango is fucking down. Eyes in a small group กำลั of งวิ่งอยู่ tangos. ข้างใต้ Coming up on the target area now.
get ready. Bowman can't wait to take a run at El Emisario. So watch your fire. We need to take him alive. Copy that. I'm looking at a small group of Okay. tangos. มี3ตัวเก็บให้หมด มีสีม่วงมาเติม Clear. ทีมเฝ้าไว้เดี๋ยวพี่เข้าไปดูข้างในเฝ้าข้างหน้าอยู่ใช่ไหม อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย ทางเข้าเลย ข้างบนไว้อิดเดี๋ยวจะเข้าไปดูเองเข้าไปเยอะก็วุ่นวายเปล่า Okoro's a mess, and Sueño is calling for El Emisario's head. มันให้อะไรโลคอต You can protect him ๆ now. อยู่ข้างบนเหรอวะ Track down El Emisario and bring him in. Ang Let's bon see na who's lang. willing to cut a deal. I'll be damned. Ladies and gentlemen, El Emisario has left the building. ทำไมมีซาโลกีตาร์ด้วย Face his own grandfather. That's fucked up. I feel like we drove him to it. Good. Come on, man, stop it with that shit. He made a choice. We need to check the body. See if he's got anything on him. มันแขวนคอตาย Hey, เลย got a suicide note. ตายง่าย Note to El มอบใหญ่ Sueño. ตายง่ายจังวะ For the loss มัน of the แขวน lands คอ of ตาย the มันบ world. วกกันกับไอ้สีม่วง It's ไง the shame of failing his grandfather was just too much to take. That little รู้ shit สึกฆ่าตัวตายเนี่ยนะ had El Yayo by the nuts, and now this. Guess he wasn't quite the Nah, fuck up แต่ we ปืนพก thought อะไร he มา was. ใหม่วะ Just didn't ที่ break ฆ่า the ดู way we expected แล้ว him ก็จ to. บมิชชั่นนี้ไปโดยปริยาย Well, you do this เจ้าห sort น้า of ที่ thing ก็ a ยังไม่ lot. ครบเลย I do whatever it takes to get Uh. the job done. Same as you. บางทีข้อมูลเข้ามาถึงตัวไวเกินไปเนี่ยมิชชั่นมันขึ้นเฉยเลย Unidad เห็น has ไหม confiscated a truck full of medicines from the rebels. Huh? I want you to take it Mission back lai. and get it to Qatari's Lý tưởng này people. nè. They'll make sure it's เอ้า put to good use. ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ใช่ขึ้นตรงนั้น ใช่มิชชั่นขึ้นไงแต่เราฆ่าแต่บอสตายไปแล้วเฮ้ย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  ก็ไปทำหน่อยแล้วกันไหนๆมันก็ขึ้นละ ลงซะตกใจหมดใช่นะเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วต้องไปทำก่อน All right, breathe easy. อะไรสติล หืมอะไรเห็นอิด ต่าง หัวหน้าใหญ่มึงตายไปแล้วมึงจะมายิงกูทำไมเนี่ย อยากคอตายซะอย่างนั้นต่อไปก็ตัวนี้เนาะ ใช่เลยตรงนั้นแหละ เห็นอิด ก็ให้มาถึงนะป้อม I'll alert the rebels so they ได้ของไหม Good work, team. Next time, can you tell them to get their own fucking เ groceries? ขียวๆเนี่ยได้ไหม ได้ Fucking hell! Avisamos que los refuerzos ya vienen. มันเป็นคอนวอยอ่ะ น่าจะขโมยรถอ่ะ Sniper, take cover! Cover! Get to cover! เชี่ยอิดจอดห่างๆหน่อยก็ไม่ได้มาชุบหน่อยดิจอดสักใกล้เลยยังไม่ทันได้มาร์กเลยหาตัวไม่เจอ ตายก่อน What took you so long? ก่อนครับ นี่มันนี่ยังกดมาขนาดนั้นแอบก็ยังไม่ทันเลย แต่ตูมตาม ปาระเบิดอะไรอีกวะ I got another tango. Mortar, go, go, go! ขออนุญาตครับ ตามไปยังไม่ทันเข้าไปเลย โอ้ยเฮียนะ บางทีให้เข้าไปเลยก็ได้นะ ไม่ตูมตาม มาอย่างนี้เป็นลำบาก มันมีไอ้เครื่องยิงระเบิดด้วย หนีดิเข้า
เข้าไปในเนี่ยมันยิงกดอย่างนี้ ถอยมา Eyes on the package. Time to collect. กองหายเข้าไป Incoming mortar fire. Frag out. Frag out. Come mierda, culeros. Nada que reportar por el momento. Continuamos con la búsqueda de los enemigos. เอาสไนเปอร์ไว้ด้วยเหรอนี่ Eyes on a small group of tangos. มีเวลาไม่มากไม่งั้นเลยแล้วต้องรีบมานี่ไงรถเนี่ยเราต้องขโมยคันนี้ Great. I'm looking at a small group of tangos. เดี๋ยวจะหาตัวอะไรที่มันยิงไอ้นี่ให้นะยิงตีคอให้ Eyes on a small group of tangos. ยิง เข้ามา อยู่ตรง แค่หนึ่ง นี่ไงเจอแล้ว หึมึงยิงมาถึงกูเลยเหรอ โดนมันยิงไกลมากนะ Looking at a small group of เนี่ยร้อน tangos. แล้วร้อนแล้ว Perdimos contacto con el โอ้โห enemigo. ยิงมาถึงผมเลย ชิบหาย ลูกนี้โดนเต็มโอ้ยสัตว์ ตายหรอกลูก ล่มๆเลย เห็นใจคนยิงระยะ 500 เมตรมั้ง Okay, we're still good. มันเลิก Got ยิงแล้ว one. Heads up, we got a turret. คิวพอยต์ด้วย Eyes on a small group of tangos. นี่ God damn it. เจอคาโดนเข้าไป Target down. ข้างบนมีอะไรให้เก็บไหม สกิลพอยต์ Oh shit. เดี๋ยวฟ้าทาเวลไปหา ให้เรา ให้เราขับรถไป ให้ขับรถ บอสใหญ่ตายแล้วภารกิจเหลืองที่แม่งเพิ่งขึ้น ให้เราขับรถ Boom, target down. สกิลเมเชียนซับไทเขาให้เอารถหนีใช่ไหมให้ขโมย Estoy viendo una patrulla de soldados. ขโมยรถหนี Fuego sobre ellos. A todas las unidades. Comiencen el ataque. แล้วไอ้เหี้ยแก๊งม่วง อ๋อ พวกนี้มันแก๊งม่วงนี่หว่า มีรถมา ไปเคลียร์รถแก๊งม่วง Let me plant a mine here. What the hell are you doing? Take cover. Let me plant a วาง mine. ไม้ดักไว้แล้ว อย่าเพิ่งขับรถออกไปนะ ดีเดี๋ยวเพิ่งขับรถออกไป เก็บข้างหลังข้างในอ่ะข้างใน There's another tango. There's a third one. That's one less bad guy. ตายนี่เนี่ย Hemos enviado refuerzos ทีมมานี่ทีมอีขับรถบรรทุกไป Tenemos una Let's go. explosión coordinando actualización de búsqueda. แป๊บ ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน Ah, God, I'm bleeding. เกือบตาย เร็ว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 ถึงมาอีกเร็วมาอีกคันแล้วขึ้นปืนอีก เอ้ยเชี่ยกูไม่ได้จะขึ้นในนี้ เร็ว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  ยิงยิงยิง Tango. ไปเลย ไปอีกไปแล้ว หน้ามา รถจะพังละ Katari, เอาหน้า Snowman. We've got the ผม package. แม่ง4 ดาวเลย Delivering it หาย now. แล้ว
Bravo, my friend. หายเฉย Drive carefully. The glass ampoules containing the vaccine are very fragile. Take a turn too quickly and... I get it. We'll be careful. Nomad out. ทางลงเขาแล้วเนี่ย กิโลนึงอะ ไม่ขับจ้าสิ รอก่อน เยี่ยชมโคตรด้วยมันจะเลยตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องเบิร์นควันก็ขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ยรถไม่มี พันดำด้วย เฮ้ยนี่เขาทำฟันทางตัวไงเป็นสโมกทางตัว ลิกกี้ ใช่ รถขายไก่ย่างต้มตำไก่ย่างมาแล้วจ้า ไอ้ควันดำแบบนี้ใครจะกิน เนื้อสด จริงเลยก่อนที่เสียมิด Watch it, that thing's about to blow. นั่นไงเหยียบมิดไปต่อไม่ได้แล้วเหยียบมิด เฮ้ยสกิดนิดเดียวเองไปไหม้ ไปปล้นรถข้างล่างเอา เล่นข้างหน้า Target number 2, there. Target eliminated. Oh hell, that was a rebel. That's We it, done? we're clear. Shit, kinda got all excited there. เหยียบคนวิ่ง Cartel assholes. What the fuck is wrong with these people? Hermano anda al pedo. Quiere mamarse. ไปขึ้นอีกครั้ง ทำไมมันขึ้นไม่ได้ติดกล่อง รถบัส อ้าวรถขึ้นไม่ขึ้นอ๋ออีกต้องขึ้นรถ You have paid your dues, suffered the same hardships, accomplished the same successes as your male co-workers. But because you are a woman, you will always be seen as an atrapadora who fucked her way up the ranks of the cartel. This is Lidia Flores. And orgullosas buchonas, plebes, you know who you are. อย่าขับเข้าเมืองแล้วกัน Blanca, have asked me how I did it. How did I rise through the ranks to become the most ติด ยังไงก็ติด แล้วไอ้หอม่วงมาบินอะไรอยู่บนหัว Gas patrol approaching. เฮ้ยรถในตำนาน กิจมันต้องวิ่งเข้าเมืองอยู่ดีว่ะ Tori, this is Nomad. The package has been delivered. It's all yours. Thank you, Kumpa. I'm in your debt. Those vaccines will save many lives. เสร็จเรียบร้อย 100% แล้วพี่หายไปไหนอันหนึ่งวะ ก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอครบยังอ่ะ 5-6อยู่เลย ก็คลิกขวาดิ แล้วมันจะมีขึ้นอยู่ว่าขาดอันไหน Find the access code to the cocaine factory in Okoro. Once you've got the code, get inside and wreck the place. มันอยู่ไหนอะ ไหนอะภารกิจ C อะ ไม่ใช่ยกเลิกได้ไหมมันไม่บอกดิ เอ๊ะ เห็นได้ไง อันนี้เปล่า ไปเก็บสกิลคิวพอยต์ยังไม่ได้เก็บเลย มัน Hide what is เฟสแรกเลยไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เก็บแล้วสกิลพอยต์อะ ไปเก็บสกิลพอยต์เควสแรกเลยเลยมันเลยไปหลุดไปได้ไงไม่รู้ยังงง อืม คิวพอยต์ฟรีอะนะ prosperity to the Target is individual กู dead. ขับหมดเลย เห็นแล้วศพดิ้นเลย through a free economy. มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย Contrary to
spread by Pakatari รถข้ามน้ำ and เลย his kind. Free markets promote charity, generosity, and kindness. When our basic needs are met, it is undoubtedly our neighbor in need the food from our plate when ร our ถโคตรแรง no escuchen falsas promises. Do not listen to Bakatari's false promises. Given the chance, he will rob you what little you have in the name of equality. May Santa Muerte bless you all. Que así sea. รถโคตรเท่อะแรงได้แค่เนี้ย โอ้ได้แค่เนี้ยแหละเต็มที่แล้ว เหยียบมิดเลยนะเหมือนรู้สึกว่าเหยียบมิดสุดๆอะ Sueño. Santísima Niña Blanca. Today, I come before thee and I seek your blessing. I pray for strength and courage. ขี่ I จ็อก pray อะ for love. ใช่ไหม I pray for my enemies. I pray that they may sing the truth. ปืนตรงนี้ยังไม่ไปเก็บเลยข้างล่าง A lake of fire. สกิลพอยต์กี่อันวะเนี่ย ฮะ1 หนึ่งทั้งนั้นเลยแถวเนี้ยโอ้มีอันที่ห้า เดี๋ยวเริ่มอันตรายแล้วป่ะพี่ นั่นไงพูด ไปส่งโดนไว้ พูดถึงอันตรายปุ๊บกูชนเสาปั๊บเลย Drone is airborne. เออ Eyes ตาย on อีก small แล้ว group of tangos. I'm looking at a small group of ขี่ tangos. แบบขี่ทางลัดเนี่ยแบบคือตรงไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย Eyes on a small group of tangos. หินไม่นิดเดียวจริงๆอ่ะไม่หาหินก้อนใหญ่ๆไม่เป็นไรตายแล้ว ตัวหัวก่อน ใครแม่งเห็นเจ้ามันหลบหลังต้นไม้อ่ะมองไม่เห็นมันอยู่หลังต้นไม้ ต้องเก็บตัวนั้นก่อน ตายแล้ว They're on alert. Tango down. They've seen us. Tango is fucking down. ปืนผมนี่แหละถอดซับเพนเซอร์ออก Clear on my side. มีวิ่งอ้อมหาเอ้าเฮ้ยเข้าอยู่ไหน Frag out. Metal has a coca plant on it. That's kind of cool. เฮ้ยระเบิดใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวได้เกิดเหตุตายหมู่ ไม่ตายหรอกโอ้ปาระเบิดอย่างนี้ไม่ตายนะเว้ยต้องวางแล้วเรายิงตายแน่นอนไอ้ตรงเนี้ย5เนี่ยตรงเนี้ย5 เราก็ไปเก็บตรง B แล้วก็วิ่งตามทางรถไฟไปเลย อย่างว่าเขาเป็นวันนี้ What's
potencia para toda Bolivia. Santa Blanca Radio, la voz. อะไรวะมีหลังคารถน่ะ นี่โอ้ราคาเลยเว้ย ไหน5วะตัวนี้1ไหน5วะ 7.3 จุด C ไงบนหน่อยอ่ะ จะไปจุดอะไรก่อนเนี่ย จุด B ไงเมื่อกี้ที่มาร์กไว้อะเอาออกมาอ่ะเอาไม่ใช่ตรงนั้นนี่ไม่ใช่ B นั่นนี่ใครมาไปมาร์กใหม่อ่ะ ของผมมัน A เนี่ย จุด B หรือ C C C แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู่นไงเนี่ยเส้นเนี้ยแหละแล้วเดี๋ยวเราแวะเข้าภารกิจ We นี้ need เล to ย find a way to drive a wedge between El Way and Unidad's Lieutenant Bento. See what you can dig up. จะจอยอันไหนวะเนี่ย ใครขับออไปวะยังไม่กล่าวเลย อีดไงเราแวะเอาสายสัญญาณก่อนด้วยไหม แวะเลยแวะ นี่ไง ตามทางนี้เลย สายสัญญาณเนี่ยไปถึงแล้วบอกด้วยเดี๋ยวฟาสทาเวลไป แข่งกันเปล่าโอ้โหทีมไม่แข่งเลย เอาละข้างหน้าถึงรถบรรทุก รถไถชิวๆ ไอ้นี่คันที่เอามาจอดไว้นี่หว่า ขับชิว จุด C นี่ถึงครับ ๆนี่ เราต้องหาสายเสาพ่ออย่าทำระเบิดนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวไปเปิดเสาไม่ทัน นี่ก็อยู่ตรงเสาเนี่ย มันจะใช่เสาแล้วหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเหี้ยไม่ทันไรระเบิดละ มันจะใช่เสานั้นหรือเปล่า ก็เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย84 เมตรแต่มีคนเฝ้าอยู่ด้วย ไถคนเปรี้ยวได้ใจมาก แล้วมันให้ระเบิดเปล่าเนี่ยไม่มีหลายเสาหาทางเข้าอ่ะ กดทีแล้วกดอะไรว่าเปลี่ยนทีโฟเห็น ยัง มีฮอให้ไปอยู่เดี๋ยวเราเอาฮอตรงนี้ไปก็ได้อิดไหม I'm looking at a small group of tangos. เอ้ารีบเปิดไปไหนเนี่ย Tango number 3. เออ ไม่รอเดี๋ยวมันไปไม่ทันนะ Got tango calls. บอกให้มาเอาไอ้นี่ก่อนตีพอยต์ก่อน ตายแล้ว Good Clear. shooting. Let's clean up and move on. I think Santa Blanca gives out a lot of these. พี่เอดูจุดดิว่าแม่งให้ไปตรงไหน แล้วไม่เห็นมันขึ้นลูกศร มันให้ทำอะไร ไม่เห็นมันบอกยังไม่ขึ้นลูกศรเลย เนี่ยตรงนี้มันขึ้นลูกศรแล้วไง มันขึ้นใกล้ๆเลยวะเนี่ย อะไรวะให้ทำอะไร มันขึ้นใกล้ๆเลย ไปเอาฮอไปดูป่ะ แล้วทำไมตาย โดนข้างบนดิมันต้องบุกเข้าไปข้างในอ่ะ ไปหาแล้วน่ะ I got it. I'll fly. ไม่ทันแล้ว ทางลับต้องการหรอก Shit. Gotta be faster than that if we want to shut these fuckers down. บอกแล้วอย่ารีบ มันเห็นขึ้นลูกศรไงเปิดฝั่งนู้นแล้วเลยบึ้มเข้าไปเป็นสกูพอคุณพอยอยู่ไหนวะ ไปโลดภารกิจ
วะเก็บไป มีอะไรให้เก็บอ่ะ 5 พอยต์เลยนะตรงนั้นอ่ะ อ๋อผมเก็บไปแล้วพี่จะเอาไว้เก็บดิผมเก็บไปแล้ว ได้อยู่แล้วนี่บินต่ำเรียบพื้นผมมองเห็นก็ได้มีปืนอยู่ที่ทีเก็บยัง เก็บหมดแล้วตรงเนี้ยค่ายเนี้ยเก็บแล้ว เคลียร์เลยก็ไม่พอเอาขับไปแล้วอ่ะ เปลี่ยนลำดีกว่ามีฮอลำใหญ่อยู่ข้างบน ใช่ไงถึงจอด เห็นแล้วอยากได้ ลงมาไงเดี๋ยวโดดร่มลงมาเลยจอด จอดดิ มีคนอยู่ในเคลียร์นี่แหละหาไม่เจอที่เกียจมากเลยนะเป็นแค่คนเดียวเลยที่เกียจมาก Tango down. Hell, sounds like they found a body. ¿Qué pasa acá? Pues no, nada. ไอ้เหี้ยแม่ง Deploying drone. Target eliminated. เอ้ายิงเลยเหรอ มันยิงแล้วมันลั่น งั้นเดี๋ยวมาร์ค มันเห็น ¿Qué chingados esperas? ¡A partir de la madre con todo! ¡Vamos a enseñarles quién manda! ¡Disparen! คนทีม That's one down. ใกล้ๆตัวหนึ่งใกล้ๆตัวหนึ่ง หาไม่เจอเนี่ย อยู่ข้างบนตัวหนึ่ Frag งด้วย out. Eat it, fuckers. สไนเปอร์ สองตัวอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพงอีกแต่ตรงข้างหน้าไอ้ข้างๆหลังกำแพง2-3 ตัวเลย เห็นแล้วนะมันตรงนั้นนะปาระเบิดออกไปอย่าข้ามไปนะมี4 ตัวหลังกำแพง Tango is fucking down. ตายเลยเด็ก3 ตัวอยู่ Chopper's approaching. Check this spot out for intel. Hostile down. Clear on this side. Chopper, down, down. Think I can wear this with my Class A uniform? ไปเก็บปืนเนี่ยครับ Helicopter, get down.วิ่งไปทางภาคอีก ปืนอยู่ตรงนั้นเหรอ ใช่มีปืนอยู่ตรงนั้น We poked the hornet's nest.
นยิง ไม่มีจรวด เห็นแล้ว Crap, the fucking alarm. น้องเลย ยิงจ่อยเฉยๆก่อนมันโดนจรวดอยู่มายิงไม่โดนนะ We've cut their power. ฟ้าพังติด ก็ฮอผมก็ขับฮอยิงอยู่เนี่ย ไม่ล่ะเก็บไปยังอ่ะตรงนี้ ไอ้ทีม เก็บไปหมดแล้ว โดนแล้วพังวะไอ้เทียม He's dead. มันเดินหน้า โอ้ยกระสุนเริ่มเยอะเว้ย เริ่มไม่ไหวแล้วฮอ ไปเลยก็ได้ ยิงให้มันโค้งบ้างยังไม่ได้เก็บของเลย เดี๋ยวคนมันอยู่ไหนนะ Yo, I got a weapons case here. ยิงไม่พังสักทีไอ้ที่ทิ้งไว้ ว่า โดดไปโดดมาที่ดาวไม่ได้ Nice. ไปเลย ภารกิจเราอยู่ตรงนั้นเองเนี่ย ได้ไปเลย แต่ฮอจะเจ๊งแล้ว ไปเลยบินไปเลย เพื่อความปลอดภัยสละฮอ จอดลงน้ำไปเลยเยอะๆนั่นแหละ ใช่ไงสละฮอโดดลงน้ำเลย ลงน้ำไปเลยเดี๋ยวมาร์คให้คนเดียวข้างบนคนเดียวเก็บได้เลย ยังวิ่งยังว่ายไม่ถึงฝั่งเลย They're on alert. ไม่ต้องว่ายให้ถึงก็ได้นี่ อยู่ในน้ำมันยิงไม่โดนได้ เห็นไหม ล่วงแล้ว อยู่ในเต็นท์แน่เลยว่ะคนนอนในเต็นท์เดียว ขึ้นเรือมาเลยพี่ I'll drive. ไปเลยเดี๋ยวมาร์คเหลือเยอะแยะอิดไปก่อนเลย Get a load of this. It has to be the cartel's operation center for Villa Verde. The local Buchan should have quarters there. Let's take a gander. มาแน่เลยพี่ ตอดทับเป็ดเซอร์แม่ง ได้ไหมได้จุดไหม ยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย จุดไม่ขึ้นนั่นแหละแกอะไรเอ่ยไม่หายมาโอ้เนี่ยมีคนมา Target down. ไม่ตายทีมแอบอยู่ไม่โดนเลยนัดสองอ่ะนัดแรกใกล้เคียง เหมือนยิงเลยไปเลยทะลุแม่งโหวงเหวงไปเลยว่ะเมื่อกี้ Got another tango. ทำไมไรเฟิลมันยิงไม่ทะลุวะต้องถอดไอ้นี่ออก ต้องถอดปลั๊กเซนเซอร์ออกถอดไอ้ที่เก็บ Let's เสียง get a ออก closer look. ทำปลั๊กออกก่อนอิด อืม
ถ้าเป็นสังกะสียิงไม่ทะลุ That makes 5. Damn, that guy's dead. ที่เหลือจัดการอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ยังไม่หมดหรอกไม่กี่คนหรอก มันเป็นสังกะสีมันไม่ใช่ไม้มันยิงไม่ทะลุเอาเว้ย หน้าเนี่ย Just spotted one with submachine guns. แอบอยู่ในบ้านแน่เลย เป็นแอนในป่า Got a target carrying submachine guns. I've got eyes on the captain. กินระวังตัวนี้ไม่ตาย ขึ้นทำไม ร้อย บนหอนี่หลายทีแล้วนะ คืนละ ยิงคนยิงคน Second target right there. Got one. Look at this little arsenal. These are homemade shotgun. We riled them up. Mexican มี pesos. ปืนให้เก็บด้วยเว้ยปืนอะไรวะเนี่ย That's a signature. When Elway shoots somebody, he wants everyone to know it was him. อ๋อดากูนอฟ SVD Bowman a call. You'd think with all their money, the cartel would make a nicer metal. ดากูนอฟ SVD เนี่ย A lot of you pendejos out there are feeling the burn when you piss, ain't you? And I know you assholes are dipping your wicks in the same pot. Think about that. That clap Juan had, he gave it to Brenda, who gave it to Jorge, and to Gerardo, who will โผล่หัวมาสักทีกูรออยู่ตั้งนาน How about we kill the Unidad captain and leave Shit got Elway's close for a signature second shells at the scene to pin it on him? Sound good? Devious. Make it happen. It's a good life choice, and it's good for business. 7 กิโล Hold up. There's a weapons case here. This'll go nice with my boots. คือความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่เปิดแมปอ่ะเราต้องขับรถไปอ่ะไกลขนาดนี้ ก็ใช่ไงเราต้องขับรถ เราไปเปิดแมปไว้แล้วเรามาลักไก่กันได้ เป็นธรรมดาคงต้องขับรถไป แต่เราจะขับรถไป ปืนอยู่ตรงนี้ เอาสกิลแป๊บ อาหารไม่พอ อาหารไม่พอ นั่นสิ อาหารน้อยมากเลย I like the idea of this load of pesos and birdshot. When I was a kid, I used to fill the tank with raw blood. That's some hardcore shit. Blasting salt into the world. 700 เฮ้ย ทำไมทาโก้มาอยู่กำลังวิ่งมาทางเราอะ อีกแล้ว ใช่ ทาโก้อาหารด้วย
กำลังขาดแคลนเลยนั่นแหละพี่โจอี้คันนี้ดีกว่าพี่โจอี้ เอาลง ไหนวะ ยิงไปขวาทางแล้วทีมยิงแล้วพี่ขับใช่ไหม เออ ไป ไอ้เหี้ยกูไม่จะขึ้น อีกแล้วอะ เออ ไป ไปช้าง Supply truck's getting away. Watch the truck, man. We need the shit that's in it. มาตามเลย Say the word, boss. Watch the truck. We need. Watch the truck, man. We need มัน the ใกล้จะจอดแล้วพี่โจอี้ We need what that truck's hauling. Don't จอ blow. ดแล้ว วิ่งเลยเหมือนเดิม Let's go ตาม for you. สูตรตามสูตรเรา ระเบิดหนึ่ง โอเค โวยกลับไป ครับตามสูตร ไอ้เชี่ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ ปล่อยไปเลยไม่ตายปล่อยไปยิงห้ารถข้างหน้าโอ้โหระเบิด โอ้ระเบิดเลยแต่2,500เอง ยิงไปเขาไปเอาเลยหมด Got what we came for. Sending the location of the food truck to the rebels for pickup. ใช่เครื่องหมายตกใจข้างล่าง ใช่พอดีเลย Clear. How you guys holding up? โอ้หน้าเรา We ought to be able to find ยิ out งแรงหน่อย hostiles. เว้ยให้เอาปืนเกลลี่ยิงอ่ะ เออ He's Yo, down. I got a weapons case here. ไข่ลั่นอีกแล้ว ยังหาทางขึ้นไม่ได้เลย นี่ไงทางขึ้นอยู่นี่เนี่ยไหนเที่ย โอ้ป้ายอีกแล้ว เอาอะไรอ่ะตายดาว ดาวเว้ย เฮ้ยทำไมมีไอ้ตัวนั้น อะไรวิ่งอยู่ข้างล่าง อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งไอ้ตัวข้างหลังตกใจเนี่ย Christ Almighty. Hola, amigo. You hear any? Got one. Just earned some intel about a cartel network station. Let's find and deactivate. I've been wanting one of these. That tango's down. He's down. Good Clear over shooting. here. Let's clean up and move on. เฮ้ยเครื่องหมายตกใจยังอยู่ดีกว่าทีม อยู่ก็ไปคุย We rattled somebody's cage. That's one down. Clear on my side. Hola, amigo.
You hear anything about the cartel around here? Where they are? Heมือน or เห็น things ฮอ like that? Gracias. Guess who has the details on the supply? เฮ้ยแล้วภารกิจนั้นมันไปไหนวะ อ๋อ อยู่นู่นเลยเว้ย จริงเราแวะเก็บของตามทาง ก็ได้เนี่ย มาแวะเก็บไว้นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวร่มมาละ มันแค่ไปเดินคุยเฉย ชาร์ลฟอนไปดิ If you're a chona like I am, ไป you're รอด้วยพ่อ ๆ จอดรออยู่เลย ทีมขาวทีม เดี๋ยวมันต้องหย่อนคนไปเก็บไง ไหนจอดได้ จอดเลย ลงหน่อย Good work. I'll let the rebels know where it is so they can pick it up. Here, I thought you might want อันนี้ที่มันแบบให้มาร์คแอเรียนี่หว่า ทำไงดีเรา คือใช้สกิลมาร์กไง มันจะมีวงกลมให้เราเลือกแล้วเราก็มาร์กแบบลงไอ้นี่ทีเดียวไม่ต้องใช้โดรน อ๋อ จะแวะเก็บอะไรไหมแวะเก็บอะไรก็มาร์ก คิวพอยต์ เนี่ยแวะตามทางเก็บให้หมดเลยสีฟ้าๆเนี่ยสกิลพงสกิลพอยต์ปืนเก็บให้หมด มีแดงอยู่หน่อยนึง เฮ้ย โดนอะไรวะ โดนอะไรวะ ไปชนเขาไง เฮ้ย ขับมาไม่เห็นมันชนอะไรเลย ทำไมอีกตาว มาโล่งๆเลย เห็นมันโล่งๆเลย ลุกหน่อยดิได้ไหม สงสัยจะโดนต้นไม้ พี่ไม่ใช่หรอกพี่ว่าไม่ใช่ มันโดนอะไรวะ เขานี่แหละเห็นอยู่เลยเนี่ยพุ่งชน พี่ได้ยินเสียงหินปลาใส่ หินปลาใส่เลยอะ ปลาอะไร ก็ วะ ดัง ผมมาแล้วก็เห็นขี่มาขับมาโล่งๆเอ๊ะมันชนอะไรวะ ชน งง ระเบิดมือ ชนระเบิดมือ เปิดมือใคร ระเบิดมือเอง โอ้ยจะเปิดมือโอ้โห ก็ว่าขับมาโล่งๆมันชนอะไรวะ ชนหิน หิน แก๊งๆเลย หินแก้ง อ้าวใครยิงพลาดอีกแล้ว ยังไม่ได้ยิงนะแจ๊ มันมีปืนมันเข้าปืนคอแล้วน่ะ โดนแน่นอนโดนคอแน่นอน มันเข้าแล้วก็บวกมันเลยแม่งมันโดนยิงอยู่ดี เยี่ยมใครเล่น I got eyes in a lab over here. We should get Bowman on the horn before we turn that place into dust. Right. I'll give her a heads up so she can get to finding the next one. เรามีผู้ช่วยมาเว้ย Bowman, we found one of the pyrolusite labs. สำคาญ Now that we know what they might look like, let me see if I can find any others in the area. And there it is. Transmitting the new location to you now. เฮ้ยไอ้บ้ายิงไม่โดนเลยยิงโดนแล้วมันไม่ตายเว้ยมันตายยากนะวะทีมข้างหลังดีทีมข้างหลัง เหี้ยบวกกับฮออยู่
อ้าวมีภารกิจตรงนี้ด้วย เอ้ามีด้วยเหรอ โอ้โห ผมวิ่งอยู่ มีหน้า1,800ไม่8,000 ชุบไม่ได้ไอ้สัตว์ เอ้ยมันข้ามรั้วไปอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงไอ้เบิด Bowman, ยิง found one ระ of the เบิด power ทีเดียว reset แม่ง labs. ตายเลย Good work. Now that we know what they might look like, let me see if I can find any others in the area. And there it is. Transmitting the new location to you now. Son of a bitch. Yo, I'm planting a mine. Hit the dirt, helicopter. Got a lab up here. I'm having a college flat. อ้าวเฮียไม่พัง Maybe I can work on my aggressions against my ไป organic ทางนี้แทน chemicals. ก็ได้วะ นี่เครื่องไอ้นี่นี่ We done? Oh, that ส was กิล busy. พอยต์3 พอยต์ Excited though. ให้ทำไร ปิดเหรอ ปิดแล้วไงต่อ วิวอะไรระเบิดทิ้งเหรอ เซตทอยระเบิดทิ้ง อ้อคนละเควสกันดีกว่าเฮ้ย เคลียร์ให้ก่อนเคลียร์ This is accommodation. Looks like it came from a box of cereal or the Air Force or something. Lab destroyed. Ooh, on to the next one. ใครวางไม้ไว้ไหมตีโฟลื่นไม้โอ้เร็วขึ้นเฉย อะไรนะโดนระเบิดตายเลยไม่อัพเหรอ เออ ไม่ใช่วางมาไม่ได้วะนี่ไงนี่ใครวางมา โดนระเบิดตายเลยไม่อัพ ไม่อัพเฉยตัวนี้ขี่มันไปได้ไหมไม่ได้ ปีนออกไปได้ ผมจะไปตรงนี้แล้วกันหาข้อมูลตรงนี้เนี่ย ใกล้ๆมีฮอให้ขึ้นด้วย You are a woman, you will always be seen as la atrapadora who fucked her way up the ranks of the cartel. No, fine. You relax. This is I'll Lydia Flores. อืม ย้อนหลังไปดิ You know who you are. Many of the women working in Santa Blanca have asked me how I did it. How did I rise through the ranks to become the most feared and respected woman in the cartel? And I always answer, I act like I ain't afraid of nothing. Like I have the biggest huevos in the room. And like nothing and nobody is gonna stop me from getting what I chingada madre want. And I tell those yes. And I'm telling you, do the same damn thing. It's the only way a woman can win in our world. And if you live a life like ours, you don't win, you're fucking ขับเลยไปเลยอะ So even if being a ก็ต้องเลยดิจอดตรงนั้นได้อะ มีสไนเปอร์ด้วยเหรอวะ โอ้ยิงไงยิงโอ้โดนด้วยอะไรวะโอ้มันเห็นได้เยี่ยงไรยายมีไนท์มิชชั่นใช่ไหม ยังหามันไม่เจอเลย
บ้านมึงเขาสอนให้ไปหลบถังน้ำมันเหรอวะ Kill หลบหลัง confirmed. ถังน้ำมัน We're good. We all in one piece? จิตใจมันร้อนแรงทีไม่เข้าใจหรอก เออก็ยิงถังน้ำมันระเบิดหรือวะ จิตใจมันร้อนแรงเหลืออีกตัวอีกแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ไม่ตายเว้ย That's Clear it, over we're here. clear. God, these fuckers are sloppy. We searching this location for intel? Unidad bird on patrol. Check this Watch out. out. The head of the miners union in Villa Verde, this guy named Chango, flat out hates how the cartel treats workers here. Sounds like we have a lot in common. Bet he'd be happy to lend us a hand with fucking up their pyrolusite supply chain. มีอะไรเนี่ยมี All across the continent. Your destiny as an individual back in your own hands. This is the reality of today. Not some fantasy tomorrow you have to hope for. Es ahora, banda. No political party, no union is around to tell you how to run your life. We have given Bolivia the investment and the jobs that have helped you improve your lives. But Bacatari and his rebels threaten the safety of this way of life. Pinches lobos disfrazados de ovejas. Do not support Bacatari and his ไป rebels. ภารกิจไหนก่อนเลย Any rebel activity directly to your local Santa ตรงนี้อะใกล้ เคยเห็นฮอเดินไหมพี่โจเอ นะ ฮอเดิน พอเดินก็ไม่เท่าไอ้นี่หรอกทีม อะไร ก็ไม่เท่าหินหรอก อีกแล้วเหรอ อยากเจอหินอีกอะ พี่อิดทำไรวะ อยากเจอหินป่ะหินปีนสูงๆจะโยนหิน โยนหินไหล โยนหินทำทางไง บินโคตรเร็ว โยนหินลงไปเลยใช่ไหม เอาดิ โยนดิ หินทิ้งระเบิด เนี่ยโยนดิ โยนดิเนี่ย เข้าเครื่องบินเอาไว้ลองไหมล่ะ ไง ลองโยนดิ ลองโยน โยน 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 โอ้ นี่ไง นี่จริงมันลงไปตกไหนวะเนี่ย ไม่รู้ แต่พอต่อไปแล้วกัน ผมจะลงแล้ว เหี้ยโดนเก็บติ้ง พี่อิดตาย ปิดทำไรอะบอกแล้วให้โยนหินทำทาง ติ้ง ก่อน ก่อนเหี้ย Watch out. เหี้ยแล้วมันก็วิ่งลงไปฝั่งนู้น ไอ้มุมดีมากทีม Weapons down, gentlemen. We're not trying to เอ stop. อไง เล็งอยู่แล้วไง เห็นมุมมันแบบมุมแม่งหน้ามาก เพื่อ มุมดีไม่ยิงกาด ออกมาต้องโบ้ต้องโบ้ Settling ต้อง down. แบบ Must think we backed off. อ้าวตาย ตก อ้าวโดนอะไรตาย เขามันสูงเกินกว่าที่คิดไว้ โดนลงไปตายไง ตายแบบไม่เท่เลยโดนไม่ตาย ทีมก็เป็นรายต่อไปไม่ใช่เหรอ ทีมไม่ตายหรอกอยู่ไกลอยู่ทีมจะโดดลงมานะพี่รอเกิดได้ขากลิ้งเลย
มันมีฮอไปอะไรตรงนู้น What took you so long? Clear on this side. Chopper's approaching. ทำลายอะไรวะเนี่ย ต้องเปิดไฟโดนลงไปมันตายง่ายลองไม่ตาย เอ้าประชาชน No hay nada aquí. Los culeros ya se fueron. เอาเลยเต็มที่เอาเลยเต็มที่พังละ Looks like we've riled them up. สายฮอ เข้าไม่ได้ตามเคย ¡Nos espera! ¡A partir de la madre con todo! ¡Vamos a enseñarles quién manda! ¡Vamos! นี่เอารถจิ้งลงเขามายังพังยากกว่ารถชน Hang on, I'll drive. มันเดททอยข้างในอ่ะ ได้ไง Looks like a lab up ahead. I think We're that's good. all of All them. in one piece? เข้าตรงไหนวะเนี่ย We're clear. That's it for any easy pyrolusite we're finding around these parts. That should put a nice crimp in Elway's career. Not to mention the cartel's supply chain. Sounds like it's cervezas time.เกือบ19เลย อยู่ต่อไปที่ไหน ไกลเลยนะ เฮ้ยมันมีขึ้นมา2 อันเลยวะ Talk to the local union leader. ไปหาข้อมูลก่อนไหม See if you can get him toข้อมูลที่ไหน? convince the miners to stop digging pyrolusite for the cartel. ตรงเนี้ยฟ้าแล้วฟ้าทาวเวลไปอะเอออะ ได้เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่คนละโซนแล้วไอ้ทีม ฮะโซลาโซนเหรอวะ ตายไปแล้วด้วย เหี้ยแม่ง
ไม่เห็นเส้นเด็กไม่เห็นเส้นเหลือง คนละโซนคนละโซนมันชายขอบโซนพอดี Acércate a ver. Por acá, mira. ๆคนละเขตจริงๆด้วยเราจะฟ้าไปตรงไหนที่ใกล้ที่สุด ตรงนู้นนะกัน ข้างบนเลยไม่ไปตรงนั้นน่ะจะเอานี้ก่อนนะ อ่ะตามนั้นสอน A ทิ้งไป Next tune is for Bernardo and all of them. May they find mountains of cocaine and chorchas in the next life. Hola, compañero. มีภารกิจบิสรถอีกอะเนี่ยตะระหว่างทางพอดีเนี่ย เอาตรงนี้เลยแล้วกัน รอไปพร้อมๆกัน This is one of those legal coca farms. So, like, can we get some legal coca here? For the altitude? For the altitude, yeah. You're not having any coca. You know, first thing เชี่ย headquarters. เชี่ยเยอะ But the altitude, it's getting hard to breathe. ใช่ Shut up. ยิงยัง ยังเลย มันต้องบุกค่ายเข้าไป อ๋อเราไม่ได้ปล้นสะพายใช่ไหม ใช่ That tango's down. ก็เลยแปลกใจเรามีเอาแบบ มันเป็นภารกิจเอาสกิลเสริมไง อ๋อเอาซะบ้างก็ดีมาร์กก่อน Deploying drone. They're gonna make you back up. Unidad bird on patrol. They're gonna see you. Hold up. Jenny's over here. Mine's in a small group of tangos. มีเรดาร์นี่หว่าต้องบีทเข้าไป ใช่ Hostile down. น้องคุ้มกันไม่เยอะหรอกบุกเข้าไป The real He's making a run for it. เข้าไปปล่อยตัวไอ้นั่นน่ะสีเขียวไม่ได้ออกมาช่วย Súplicas no sirvieron de nada, carajo. ¿A dónde se fue? Mierda, quiero salir de aquí. Fucking por hell. Dios. ปล่อยเลยอีกปล่อยเลย Enemy killed. Mucho, compas. อีกข้างหน้าแล้วไหมยิงหลังอีกข้างหลัง Muy agradecidos. Fuck it. Man. Shit. โดนหินทำ Frag out. Kill Get some. confirmed. Frag out. Hola, bitches. ที่อะไรเนี่ย Frag out. เราต้องบีทไอ้ที่ครั้งนี้เข้าไป Frag the out. shit, that's Una mierda, backstop. culeros. ซีโฟแปะ Power's แปะ down. เลยตัวละ ประตูไง เดี๋ยวขอเติมลูกก่อน Demo primed. แปะแม่งทุกประตูเลย ไปแม่งหลายทาง มันจะได้งง C4 in place. Oy, viejo. I got this problem I'm thinking maybe you can help me with. Anyway, ¿cuál es el problema? What's the I got the demo primed. These pinche cabrones. ๆ พร้อมยัง You just took out a rebel. They're giving me headaches about day เอา rates ประตู and ไหน hours. อะ I already got those mines safer than they We ever got been. rebels. มาทุกประตูอะ You wanna get some? เฮ้ยเรามีผู้ช่วย I อยู่ want you to ทันปะวะ Frag out. That was a rebel, dude.
จะจากไหนวะ Frag ไป out. ชุบก่อน Get ชุบก่อน shot. มาชุบก่อน Tango is fucking down. ไปตรงไหนยาน Damn. เจอคอมยังพี่เอ้ย เจอแล้วเฮ้ยอีกห้องอีกเยอะอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนเนาะ ไหนวะไม่ใช่ตัวนี้ไหนวะ เจอแล้ว The kink of the cartel's comms will give the rebels a อ๋อ อุ้ยเชี่ยเอ้ยเสือกิงโดนอุ้ยนะ วิ่งขึ้นมาเจอพอดี มันอันล็อกอะไรวะเนี่ยอาชีพนี้ fucking hell. หมดดี Tango down. Clear. ขึ้นมาแปะข้างบน อย่าบอกนะว่าฮอโดนสะเก็ดระเบิด ไม่โดนหรอกมั้ง ฮอระเบิดไปแล้ว อ้าว ทีมรอดดีโฟอ่ะเข้าทางเดียวได้ Unidad bird on patrol. Watch out. แงฮอร์โมนจริงเลย Okay, we're ไม่ still หัว good. กลับไม่หัวกลับ That's one less bad guy. Copter, get down. We're okay, we're cool. Clear on my side. ไปนี่ต่อ Talk to the local union leader in Villa Verde and see if you can get him to convince the miners to stop digging pyrolusite for the cartel. ออกไปเลี้ยวขวามีฮออีกลำเก็บเอกสารแป๊บ เอกสารเนี่ย ขับรถบ่อยเนี่ยผมว่าไม่ดี มีว่ายน้ำด้วยนะขับฮอ รถเวอร์อะไรว่ารถรถวอลเลอร์รถว่ะเอาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ถึงที่แล้วไม่เห็นมีอะไร There might be some intel around here. ทำอะไรเนี่ยคุยเฉยแต่คุยเสร็จปั๊บเราจะมีคนมา That's the union leader. Let's go talk to him. เดี๋ยวมาให้พร้อมก่อนนะคุยทีเดียว ¿Qué les va a creer más a ellos o a mí? ¿Y ustedes? ¿Con quién están? Tango marked, but he's got a civilian nearby. Got some hostile activity. Got one. ทอล์กเหรอ Clear over here. ใช่มันให้คุยเข้ามาก่อนเลยให้คุยทีเดียว กำลังเดินลงไป ถึงมันมีเหตุอะไรกับไอ้นี่ วิ่งไปชาร์จเลย จะชาร์จทำไมมันยืนนี่คุยเลย เอาเหรอ คุยเลย We I done? hear you'd like to get those Shit, SB gotta go. soldiers off your Excited back. Por supuesto. Who wants to work like a slave for those narcos? If we could make that happen, would you be willing to abandon the mines for good? Pero no pueden. You can just kill Clear on every my Santa side. Blanca soldier in the country. If we could manage it, we would. But we can't take out enough of them for you to have the time to gather your families and flee. Se lo agradezco mucho. Santa Blanca has taken over our place in San Marquesa. Clear out that mine, and we should be able to get free. That we can make happen. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มีภารกิจมาให้แทน มีอะไร นี่ไง วิ่งไปนี่ไง200 เมตรอ่ะ Shit, we got company. Shit, Sicario with a minigun.
alive. This is the miners' district, and it's crawling with Santa Blanca. Enemy Clear them activity, out, stay and those sharp. miners are one step closer to leaving these parts for honest work. We rattled the hornet's nest. เหมือนเห็นทนายบนหอ Son of a bitch. นั่นไงว่าเหมือนเห็นทนายบนหอ ไม่ได้เห็นอะไรบนหอเรามาที่ที่มีเป้าหมายเพื่อนที่ Damn, that guy's dead. We're settling down. Must think we backed off. Is that... Hold up. การที่ ต้องหาให้เจอ Is that pyrolusite mine? It's honestly more modern than I was expecting. The locals can thank Santa Blanca for that. They actually ought to thank him for that, right? The cartel built the mine and everything. Frag out. Probably safer than the other mines around here, too. Target down. Target number 5. Oh, Jesus shit. fucking Christ. บ้านมีเทียบเลยไง Shit. คิวใช่ไหม คิว He's dead. เป็นที่อะไร เป็นที่อะไรเนี่ย How are we looking? We're clear over here. Clear. I could use some rounds. Clear here. That got kind of stressful, huh? Well, if you didn't want to be a gunfighter, you should have joined the Peace Corps. อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอนี่กูไปคิวตรงไหนต่อเนี่ย โอ้โห I'll drive. Is undeniable. Support your local Santa Blanca affiliates. Santa Blanca is Bolivia's partner in bringing our traditions into the future. ไหนบ้างไอ้ทีม ไกล 1 กิโลอ่ะ DJ Perico, holler at you over the airwaves. It's kind of a bad day here in Bolivia for Santa Blanca compas. El Cerebro, the genius you all know as the creator of our drug subs, has reportedly been snatched off the street like an unattended puppy dog. Now there's speculation that a rival cartel has nabbed him for his talents, hijos de puta, as well as the usual rumor that a couple of gringos whisked him away with some American-type magic. Look, anyone with any real factual information is asked to contact Nidia La Reina Flores. El Cerebro's like blood to our chica Nidia Flores, so I'm sure any assistance will be well rewarded. Hoy, algo especial, DJ Perico, on the phone right now with the beauty of beauties herself, the elegant, la más guapa, Nidia Flores, mamacita de mi vida, la reina de belleza, the beauty queen. Welcome to the show. Gracias, Perico. It's a pleasure to be talking with you. Now, can you confirm or deny Heads these up, we got exciting turret. rumors floating around the campfires about a new submersible that El Cerebro's cooking up? El Cerebro, mi chico, genius that he is always designing and constructing new equipment for Santa Blanca. I've known him and his family for many years, มุมดีสัตว์ and I've always known that he has a special gift. Sigue así, chiquillo. Neta? Is it fully submersible? Or is it one of these I got eyes floaters on that hangs around right below the surface of the water? Pues sí, papacito, it is true. He has constructed for us a fully submersible craft that will be completely invisible to radar and satellite มัน alert แล้ว It is a working prototype, and within weeks we may have these submersibles exporting our product to Mexico and Europe. And the question everyone is asking, will these new narcos of the bathroom... ¿En serio? เคยเข้ามา ปัญหาคือ I think that's all of them. The truth? ภารกิจมันอยู่ไหน ใช่ไหม ตัวมันอยู่ไหน เราเคยเข้ามาดิ เออ
มาโดยบังเอิญ Tango down. นี่คุยคน I got eyes on a mounted weapon.หึนั่นไงภารกิจวิ่งดุ๊กอยู่นะ ว่าอะไรของคน แม่งวิ่งหลบไปได้ That ought to keep their polvo from turning nice and white. You know pyrolusite is used to filter water. ล่วง There are other ways to manage that, though, right? Fuck it. I was drinking bottled water anyway. อีกเก็บสกิลพอยต์ตรงนี้มีสกิลพอยต์ถ้าจะไม่ผิดได้เท่าไหร่นะ5 ป่ะ นี่ไงภารกิจข้างบนแล้วก็มีสกิลพอยต์ 1เอ้ยเราไปเก็บสกิลพอยต์ตามทางนี่ก่อนแล้วกัน เดินขึ้นไปเลยเพราะฮอเราเปิดไปแล้ว อะไรวะหอมมาเลยนี่อันนี้เลยที่เดียวจากโมมินี่มาคว่ำเล่นเลยเดี๋ยวเราไปทุบบ้าน พอยต์นี้เก็บแล้วนะ ล่วง You done? Shit, kind of got all excited there. This metal has a coca plant on it. That's kind of cool. You just took out a rebel. I'm looking at a small group of จะบอก tangos. นะว่าแก๊งทหารม่วงอีกแล้ว Need your car, brother. By Out. the World Health Organization as having positive therapeutic, sacred, and social functions, coca is the ancient plant that's now the new superfood. Now, everywhere จริงด้วยแก๊งไอ้ม่วงอีกแล้ว spice rack to the soda aisle, coca is the new fat food throughout the Andean region. La Sociedad Nacional de los Productores de Coca is the company that ensures that Ko this energy boosting and kangkang. appetite suppressing all natural herb gets from our fields to your table, and we will continue to do so for generations to come. SNPC, bringing the best of nature to your home. I got another tango. We ought to be able to find some intel. Jenny's off. There's another one right there. มันให้คิว The drone is airborne. นั่นไงไอ้ทีมจุดเหลืองอะ เห็นแล้วแต่หาจุดยิงไม่ได้ Let's take him out. มันแอบบอกว่า ออกมาแล้ว Frag out.
ตาย ปาระเบิดใส่ตายเลย มีอีกตัวเหรอ มีตัววะ Hemos perdido ใช่ไม่ใช่ Frag out. อะไรเนี่ย Taking fire from the camp entrance. Get the cover. Shit balls. ให้เราไปกู้ศพกันเปล่า น่าจะทำอะไรสักอย่างกันด้วยทีมกันด้วย ผมกันอยู่ รถมาทีมรถมาร ถไม่มาฮอมา เอ้ามันหลุดมันได้ไงวะโอ้อีตายไม่บอกเลยโอ้ยิงมาจากไหน ตายแล้วไง รถไม่มาฮอมา ยิงฮอทิ้งไม่เกิดนี่ก็มีคนกันฝั่งนั้นให้ไม่ได้มองอะ โอ้โหตอนแรกก็เห็นพี่ยิงอยู่เลยวิ่งลงมาเลยจะกันให้ ยิงอีกทางอยู่ยิงทางขวาอยู่นะ โอ้มึงโถมขึ้นมาเลยเหรอตาย โดนอะไรหรอ โดนแม่งโถมขึ้นมาเต็มเขาเลย ใกล้ตายจังเลย แม่งโถมขึ้นมาเต็มเขาเลยฮอแม่งก็มาบินตรงนี้ ¡Viva la revolución! เบาไปหน่อยเว้ย ตายละของใกล้ๆเองเกิดใกล้ๆเองแต่ผมขอวิ่งไว้นี่ก่อนไปประจำที่เดิมอ่ะ โอ้ชนกับรถเต็มการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ง่าย ใช่ไง ไอ้สะดุดหินนะ ไม่ได้สะดุดหินเลยชนกับรถเต็มเลย อ๋อ จัดการแจมมิ่งให้แล้ว รอพี่โจอี้เกิด ¡Fuego enemigo! ¡Abajo! ¡Abajo! ¡Todos pecho a tierra! โป่งป่างแม่งเลยอเลิร์นะ นั่นเลย อัพสกิลทำให้มันแบบยิงตรงขึ้นนะฮะและกะระยะยังไม่ถูก แล้วยิงไม่โดน ปกติอัพให้มันย้อยไงแม่ง Todas las unidades, comiencen el ataque. Unidad captain is down. Let's plant those shotgun shells and get going. เคลียร์ตรงนี้ โอ้ยแม่งโดนสไนยังไม่ตายเลย
get some. Frag out. มีรถมา ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย รถมันเรียกพวก Unidad wants Elway dead for killing that officer. Sueño wants him dead to make peace with Unidad. แม่งฮอก็มา Destroyed the guy's pyroxide operation. You gunslingers have fucked up รอ Elway's ยิงฮออยู่ ฮออยู่ไหนวะ ฮอไปไหนแล้ววะ He isn't taking it personally. You can ask him in person. If he wants to stay breathing, Elway's got nowhere else to turn but us. And I want to know what he knows. Got a lead on his 20. Unidad is hunting him down. Head to their base. See if you can find intel on his location there. Jesus, you like getting into the impossible missions. Just give us a call if you find something out before we have to sneak into the devil's asshole, okay? I thought you liked poking around the devil's asshole. Bowman out. You're in bad shape. โอ้สไนแม่งดักตีอยู่ มีตัวกำลังเข้าไปเสริม พี่ตายเหรอ ตาย ทั้งนั้น โดนยิงอย่างสองทางเลย God damn, that was close. มีอาหารม่วงอีกแล้วยังไม่หมดอีกเหรอวะ เคลียร์ไป ยั ได้ ง แล้ว เหลือ4 ดาวแล้วเนี่ย ต่อยคนแกทเทอริงหมดละ Step down. หมดแล้วใช่ไหม น่าจะเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย มันยังขึ้นทั้ง4นะ I think Santa Blanca gives out a lot of these. ฮันเตอร์4เลย วิ่งเข้ามาใกล้ๆให้มันขึ้น4 ดาวเลยโอ้ นี่ไงรถมันอ่ะ ยังจะมีมาอีกเหรอวะ มันขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ ก่อนแล้วรถยาง ทางเดินลงมาอยู่ตามป่ามาทีมเดินตามป่ามาทีมหาไม่เจอ เก็บเสร็จแล้วออกมาทางนั้นเลย ผมไม่ต้องออกทางหน้าด้วยเหรอ แต่ต้องออกทางหน้าประตูหน้าเลยดิแต่มันยังไม่ได้ขึ้นไปหรอก เดียวกัน ภารกิจหลักยังไม่ขึ้นอีกเหรอภารกิจสุดท้ายอ่ะ ไม่พี่ ขึ้นยังไง 4 ทับ 5 ยัง ทำไมไม่ขึ้นวะ เรายังเปิดแมปไม่หมดเปล่าเนี่ย เนี่ย เหลือให้ต้องเปิดแมปเนี่ย ปืน ไปเปิดแมปแล้วกันงั้นนะ หินใคร เนี่ยข้อมูลยังไม่ได้เก็บเลยไม่ใช่ดีกว่าลืมไปวันละขีด 3 กิโลตรงไหนมีฮอให้กูมั่งเชี่ยสูง ต้องโดดสินะ Aquí le prestamos. Come to the former offices of the mining consortium, and a dedicated loan officer will assist you.
A lot of people have already taken advantage of this program, funding the purchase of equipment and supplies for the growing of coca plants. For a reasonable interest rate, you too can fuel that entrepreneurial spirit and become the owner of your own coca farm. Don't wait. Ahora volvemos con la música, plebes.นี่ไงมาแล้วนิวมิชชั่น ดูนะ อยู่นี่ไงจุดที่เรายังไม่ได้ไปเปิด ขึ้นไหมขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้ว เก็บมือกันแล้วเหรอวะตรงนั้นก่อน ยังเลยอ้าวใครเป็นไรตาย เป็นลม Hold up. There's a weapons case here. บอกแล้วอย่าวู่วาม ว่าบอกตอนแรกไม่เห็นไม่ไปไงแม่งพอลงมาแม่งยิงกันเต็มเลยช้าไงแม่งตะกอนช้า Target down. พอกูลงจอดปุ๊บเต็มหน้าเลยอ่ะ ไม่เคยได้ยินแต่เซอร์ไพรส์ ปุ๊บมาเต็มหน้าเลยอ่ะคือลงจอดปุ๊บเหลืองอ๋อยเลย หืมเนี่ยมันโอ้โหว่ามันหาไม่เจอไอ้พวกที่อยู่ข้างหน้าไอ้สีแดงมายิงข้างหลังว่าจะดู ตายกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตายกันอีกแล้วอ่ะ มันมายังไงไม่รู้อะเว้ย คิดถูกที่ไม่วิ่งตามไป โอ้สีม่วงมาอีก สีม่วงมันมาจอดไงกำลังจะอ้อมเข้าแม่งสีม่วงมันอยู่ๆมันจอดเลยนะเว้ยจอดรอยิงเฉยเลยไม่รู้อะไรของมันเจออย่างนี้ก็ปวดใจจอดรอยิงเลย โอ้แล้วแม่งก็ยังอยู่ด้วยนะ เฮ้ยเขากำลังล่อนทองกันเต็มเลยเว้ยเรามาดูวิถีคนชาวบ้านล่อนทอง พี่อิดวิ่งไปไหนไม่มาเก็บสกิลพอยต์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยววะ ไม่ได้เก็บปืนตรงนี้เลยวะ วิ่งขึ้นมาใครเจอวะ มาเก็บสกิลพอยต์ตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ Let's clean up and move on. พี่โจอี้หรือมีเก็บสกิลพอยต์ตรงพี่อิดนะตั้ง1 พอยต์อย่าดูถูก1 พอยต์โหแม่งมึงทำป่าได้ดีมากเลย ขึ้นไม่ได้เว้ยมาอยู่บนทางเดินคนหน่อยไม่ดีไม่อยู่ตรงไหนกัน ทันเลย สีม่วงยิงไอ้แดงตายหมดแล้วเว้ย ม่วงยิงแดงตายหมดแล้ว เ แล้วม่วงก็ไปใช่ไหม ม่วงยังอยู่ นึกว่าม่วงไปแล้ว มีปลาระเบิดตัวนี้มันไม่ตาย He's dead. ปลาต้องเข้าไปข้างใน Frag out. Frag out. Get some. ใส่แม่งปลาด้วย Frag out. เข้าอยู่ไหนไม่ได้ แค่นั้นแหละ โอ้มีฮอ
Clear on this side. ปืนอะไรบอกข้าทีอะไรวะเบน A2 ปืนที่อะไรวะ Assault Rifle ด้วย ไหนดูสิระยะยิงไกลกว่า โอ้ ACR อีกเว้ย เดี๋ยวเราไปเก็บสกิลพอยต์กันตามไป ใส่แม็กค่า พอยต์อะ ใส่แม็ก50เหมือนกันด้วย พอแต่งแล้ว ACR ดีกว่า ไอ้สัตว์ Think I can wear this with my Class A uniform? โอ้มี Heads up, we got a turret. The frame-up worked. Unidad's after Elway's head. I need you to get to him first and extract him. We'll find him a place to lay low as long as he gives us everything he knows about the cartel. มีปืนไหน โอ้ ACR แม่งนิ่งสุดละจะถึงแล้วอ่ะ ยัง ที่อย่างนี้ This fucker's gonna be pissed when he figures out we're the ones who ruined his operation. I'm always surprised how personal folks take it when we go after them. Folks do tend to be kind of งั้นหาผมวิ่งหาจุดนอนก่อนแล้วกันงั้น I mean, this guy Elway, he gets so pissed when somebody insults his face. He มึง shoots มี the guy. มีจุดให้นอน How ไหม do you เนี่ย think he'll feel that we fucked up his business? He does seem sensitive. แก๊งม่วงด้วย At least we ain't trying to kill him. อย่างว่าเว้ย เนื้อเรื่องมันค้ายาแล้ว ค้าจนซื้อตำรวจซื้อทหารได้ We're crazy sneaking into there. We don't get paid enough. You don't get crazy pay? I hear it's like 3 times combat pay. มันให้ทำไรเนี่ย Charge you extra for the therapy. อะไร Heads up, we got a turret. I see some light panels. Tango over number here. 3. We got light panels here. นู่นภารกิจอยู่ข้างบนนู้น
เชี่ยแม่งน่าออมตัวนึงเลยนะ แต่รู้ว่าไม่ตาย Target eliminated. That's 5 tangos. Placing a mine for our Sicario friends. I see a 5th target. Wait, let me place a mine. จะวิ่งมาบังกูทำไม Fucking hell! The drone is up. That's 1 down. โป่งปางแม่งเลยซับไพเซอร์แล้วยิงไม่ตาย Hemos perdido contacto con el enemigo. Retírense, repito, retírense. That tango's down. Kill confirmed. ที่หายแล้ว เดี๋ยวคุมข้างหน้าให้ วิ่งไปข้างในเลย ไม่ต้องย้อนกลับมายิงข้างหน้า มาแล้วนะเฮ้ย Yes, we need that as a tracker on Elway's เอ car. อ เดี๋ยวคอยเก็บให้ Better hurry ข้าง then หน้า before they find him. That's one less ยิง bad รถ guy. ระเบิดยิงรถระเบิด ตายตาย Frag out. Get some. มีฮอมา He's dead. Frag out. Come here, culeros. Frag out. Get some. อุ้ยอาปาเช่มาแล้ว แม่งโดนยิงอัดใส่ Helicopter, get down. ให้เราเคลียร์ยังตรงเนี้ย ข้างในอะเคลียร์แล้ว เหลือข้างนอกอะเต็มเลย ไม่ใช่เควสเราเคลียร์ยัง Frag out. ยัง มันขึ้นอะไรแคมปิ้งอะไรอะ He's gone. ลงต้นไม้ Frag out. Get some. Frag out. ตายแล้ว Frag out. That's a kill. ไม่ใช่ใครปาระเบิดอาปาเช่มันมา ลวงหนึ่ง Frag out. Frag out. Come here, culeros. Frag out. โอ้ Frag out. Get some. Frag out.
Frag out. Get some. อามาเช่ล่วง Unidad Bird approaching. ใช่ Stay down. หมดแล้ว2 ล Frag out. Frag. He's history. ำภารกิจไม่ให้ทำไรวะน่ะ ไม่รู้ว่ามันคุยกับคอมพิวเตอร์แล้วมันหายไป ระเบิดมีไม่เยอะหรอกแต่เก็บแล้วปาเรื่อยๆแล้วมันก็เบื่อไปเอง El enemigo ha retrocedido. Todas las unidades regresen a su patrullaje normal. แคปเจอร์อีเวคืออะไรเนี่ยอยู่ไว้ข้างบน Think I can wear this with my Class A uniform? มันให้ไปไหนวะ มันก็ไม่ได้ให้กูไปไหนนี่ นั่นดิหรือว่าเควสบักวะ We'll let the rebels know where to เข้า find มา the เลย supplies. คุยกับคอมพิวเตอร์ Pay back later. ใช่ไม่มีแล้ว มันเขียนว่าอะไรแคปอะไร เจออีเว เดี๋ยวพี่นอนแล้วกัน งงภารกิจครับ งงแดกเลยครับ ต้องออกน่าจะบักนอนละ I'll pilot. ไปเก็บของแต่งปืนแม่ง นั่นไงพี่เจอเอเจอเอ อายุโอโอ อีกแล้ว เห็นอะไรไหม เห็นดิ อีกแล้ว มันอีกแล้ว มันเคลื่อนที่ ออกปุ๊บภารกิจขึ้นปั๊บเหมือนเมื่อวานเลย มาขึ้นฮอมาเก็บไอ้นี่ก่อนดีกว่ามา ขึ้นฮออะไรอยู่ข้างล่าง ไปให้ถึงที่แล้วบอก ของแต่งปืนถึงแล้วเนี่ย อีกแล้วออกปุ๊บภารกิจขึ้นปั๊บเลย มันเป็นที่อะไรวะ ไม่เข้าใจมัน Mira.
เก็บยังอ่ะ กำลังไป อืมเมื่อกี้จอดฮอไว้ไหนวะ หยิบเอาปั๊บเฟซขึ้นปั๊บ อีกแล้วครับท่าน Check it out. มันวิ่งด้วยว่ะพี่เจ้าอี้เป้าหมายเคลื่อนที่ว่ะ เอามันเคลื่อนที่ เป้าหมายเคลื่อนที่ทำยังไงต้องดูว่ามันวิ่งทางไหนมั่งระดับเราไปหารถแคม เอา ป์ รถเหรอ ฮะ นี่ไงรถถ้าจะเอารถมันมีรถอยู่คันหนึ่งจะเอาปะรถติด เฮ้ยไปให้ถึงตรงนู้นก่อนดิมันไกลนะ มันไกลนะ เฮ้ยไม่ไกลหรอกขับสวนขึ้นไปแป๊บเดียว งั้นก็ไปเอารถ ขับออกนี่หว่าอ๋อมันวน ก็ใช่ไง มันวนอยู่โซนบนโอเค ไปเก็บเอกสารแม่ง ทำไมทุกครั้งเลยเอาก็ต้องเปลี่ยนขึ้น โคตรวะเราฟ้าทาวเวลใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ยพี่เจเห็นป่ะ โอเคตามนั้นเดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวถ้ามันขับ ต้องเปลี่ยนเป็นแมชชีนการยิงใช่ไหมเนี่ย ใช่ เปล่าเป้าหมายแม่งไม่ได้ให้คิว มันให้จับไม่ใช่เนี่ยแคปเนี่ย ใช่ จับให้ได้ จับ นี่ไงพี่เจครับ มาแล้ว Let's go. Oh hell, that was a rebel. เฮ้ยรถติดที่อะไรเนี่ย Eyes on Elway. เมื่อกี้รถติดอะไร ทีเดียวรู้เรื่อง นัดเดียวเอง At least they had to send in some professionals to snag me. Respect, gringos. That tango's down. ไอ้แก๊งม่วงอีกอะ We're clear. เอามันขึ้นรถเหรอ อ้าวเหี้ยแม่งอยู่ใกล้ๆเอง โอ้ย เร็วข้างหลังเราเองข้างหลัง จับตรงนี้ โคตรไกล Oh, you know. I hate you pinches culeros de mierda. ไกลมากเลย โคตรไกลเลย อะไรอ่ะนี่มึงเป็นหัวหน้าเขตได้ยังไงเนี่ยวะเนี่ยไอ้ยี่ ขับรถมาให้จับให้ง่าย เป็นหัวหน้าเขตได้ไงเนี่ย Mr. Elway, you are one ugly motherfucker. Chingado. I get it now. She like a spook, huh? Have a seat. เฮียปกติหน้าก็เละอยู่แล้ว นั่งดูตะคริปต์แม่งไงปกติหน้าก็เละอยู่แล้วมึงจะทำให้เละกว่านี้อีกเหรอเหมือนดูหนังเลยเนาะคัดซีนมา ๆใช่ 5 สกิลพอยต์แหลมเลย นี่แหละคุณค่าที่คุณคู่ควร
พี่ไปเอาไอ้นี่ดิ อะไร เอาอะไร พาไปเอาเวด้าสัญญาณอะสะพาน อ๋อ สัญญาณอะ ต้องการเหมือนกันเนี่ย ต้องการเยอะเลยด้วย น้ำมันมีเหลือเฟือเลยตอนนี้ นี่ไงมันมีวิ่งอยู่เนี่ย สัญญาณเนี่ยผมเห็นอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย5,000เนี่ยนี่เราไปดักมัน3 แยกตรงนี้พี่โจอี้ดักมัน3 แยกตรงนี้เอาฮอไป จะเอาฮอไปหรือจะเอาอะไรเอารถยนต์ไปมอไซค์แล้วกันเดี๋ยวต้องไปดักยิงอยู่ดี นะสักยิงอะ หรือจะขับรถตามอ่ะขับรถตามมาปล้นฮอตรงนี้มาปล้นรถตรงนี้ ขับรถตามของไกลปะล่ะ ไกลๆเองเนี่ยไปตรงนี้ผมมาร์คเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแมชชีนกันแบบ รถคันนี้อะ คันนี้ดิจะเอาคันไหน เฮ้ยมันก็ไกลอยู่นะ ก็เดี๋ยวมันต้องขี่รถมาไงขับรถมาไงเราก็ไปดักก็ได้อะยังไงมันก็ต้องขับรถมาอยู่ดีไม่ทันแล้วค่อยขับรถตาม เนี่ยมัน อ่ะ เป็นไร จอดทำไมวะ มันกระตุกอะไรวะไม่ได้จอดเลย มันค้างอะไรเนี่ย Target marked. Keep an eye on your background. มีใช้จอยเล่นก็ยังขับรถอยู่ใช้ขับรถอย่างเดียว จะไปยิงเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดิไปดักมันนะอะไรนะ ยังไงก็ได้ฟักปืนแล้วยังไงก็ได้ แล้วเนี่ยไม่เวิร์กว่ะจอดทิ้งดีกว่าวะมุมมันโค้งอ่ะ ก็ใช่ไง ยิงเลยยิงเลย รถน่าจะจอดแล้ว The lieutenant's trying to escape. กระสุนหมด Frag out. อย่ายิงให้รถมันระเบิดเด้อ Frag out. Come en mierda, culeros. ที่ระเบิดแค่คันเดียว Escort has been destroyed. ที่เหลือพวกเหลือไม่กี่คนหรอก Hostile down. ยัง เหลือตัวหนึ่งหมดแล้ว Okay, we're still alright. Objective secure. It's clear out. We'll pass word to the rebels to come get the radio gear. เอาอะไรอีก เอาใช้ 8,000 นี่หว่าไม่ใช่เลยโคตรเยอะอะ ไปเอาอะไรอีก จะอัพโดนให้เต็มไงอันเดียวนี่แหละ สัญญาณเนี่ย ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ 7,500 เท่าไหร่นะ5,000 ใช้ อ่า 8,000 มี 7,500 มีแต่นี่ไงส่งเพราะว่า 2,500 สัญญาณ ตรงไหน เนี่ย บีเหรอ ฟาสทเวลใกล้ๆเนี่ยข้างบนเนี่ย ตรงบีอะนะ เออ ไปเลยส่งก็ส่ง มันฟาสไปละ
มาร์คบีเป็นมาร์คของพี่โจอี้ไม่ใช่หรอ เอ้าเหรอ ของผมมันดูหลังชื่อดิ เดี๋ยวพี่ฟ้าไปหาแป๊บเออ มีฮอป่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่มีแต่มอไซค์ ฮอจัด แล้วพี่โจอี้มาร์คอะไรวะเนี่ยบี6 กิโลเมตร เดี๋ยวเอาออกไม่รู้กันล้างไปตอนไหนกันไม่รู้ งง สับสน ไปโดนตอนไหนกันไม่รู้เดินมาไปตอนไหนวะ Eyes in the small. Eyes on a cartel heavy machine gunner next to the sandbag emplacement. Drone is airborne. ต้องสเตลเข้าไปวะ Looking at a บอก small ไว้ group of tangos. เวลาแต่งปืนแป๊บ I got eyes on a generator. Eyes on a small group of tangos. เอาง่ายๆเราก็ยิงเครื่องบินให้ตายก่อน I'm looking at a small group of tangos. นี่ Eyes on a small group of tangos. I'm looking at a small group of tangos. เอาเปลี่ยนเป็นปืนเก็บเสียงก่อน จะได้สเตล Eyes สะ on ด a วก small group of tangos. ยิงแค่นั้นแหละให้ตายก่อน ใช่นักบินแน่นะ นักบินแน่นอนยิงไว้เนี่ย เก็บแล้ว มันจะเลิศก็ไม่มีใครมาขับเครื่องบิน Kill confirmed. We're good. We're good. เดี๋ยวมันดอยระเบิดดีกว่าโดนระเบิดดีกว่า Power's been cut. เชี่ยระเบิดอย่างดังนี่มึงไม่สนใจเลยเหรอวะ ก็มอแปลงระเบิด Camarada, acérquese, sáquenos de aquí, se lo ruego. Target down. Easy. Camine. Pinche cabrón. You got 5 seconds to tell me what I want to know. Fuck. We're
Okay, okay. There's this one thing I heard about. ลุมอ๋อไปนั่งถามอยู่เยอะไม่เคยเห็นไม่เยอะหรอกแงมก็ไม่หนีขโมยซัพพลายไม่ยากยิงนักบินก็ไม่บิน เฮ้ยเชี่ยมาไงวะ ระวังกำลังไปเพียบเลย ตัวกำลังขึ้นไปแล้วเลข4มีแต่แอบอยู่เพียบเลย มันกำลังตกใจ Tango down. That's it, we're clear. หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว Gracias por esto, hermano. Ahora toca continuar juntos. Al lado de esos chavos van a tragar plomo. Gracias. Ay, yo de verdad pensé que gracias. Esa mierda de lugar. Gracias por darme otra oportunidad. Ustedes las estaba buscando, pequeñas asesinas. Ahora sí, a darles.ต้องพายก็สีอยู่ขาเลย I'll pilot. อยู่ซ้ายวะสองหัวตรงนั้นน่ะไกลจัง ครับหาซัพพลายอยู่ มีดิ ไป เ
ป่าเลยเหรอวะ เพื่อนโดนยากเลยว่าทำไมมีแต่ให้เอาฮอลงไม่เอาเครื่องบินลง แล้วเราจะไปไหนกันต่อดี ไปเก็บอะไรต่อคราวนี้ใช้สัญญาณอีกเยอะไหมพี่ยุ้ย เดี๋ยวต้องดูก่อน จะบอกว่าแม่งมีเจอคอนวอยอีก 5,000 กำลังวิ่งอยู่ That was a fucking hoot. Nothing like swiping. น่าจะใช้เยอะแหละ EMP ก็ใช้สัญญาณ เฮ้ย ปลดล็อกไอ้นี่แล้วเว้ย โดนพยาบาล อ๋อ เอาวิ่งไปบอมมันจะฮิวเลือดไอ้ที่ อ๋อ ระเบิดโดนทิ้งแล้วมันจะฮิวเลือด ชุบเลยอ่ะ ชุบเลยอ่ะ ไม่ได้ฮิวเลือด ชุบเลย เพื่อนฟื้น เอาโดนเข้าไปชุบได้ จัดว่าแจ่มมาพี่อยู่ไหน ใช้เยอะไหม ไม่ต้องแล้วถ้าโดนพยาบาลอ่ะไปอัพอย่างอื่นแล้ว จะอัพอะไร แต่เอาเพิ่มก็ได้จะได้เดี๋ยวจะได้เอาสกิลอะไรเพิ่มวะ EMP มั้งเดี๋ยวอัพ EMP อีกสักหนึ่งก่อนอัพ EMP โน่นอะ4 กิโลอะ อีกสักหนึ่งน่าจะโอเค อย่างละ2อัพ2 EMP อีกสัก2โดนก็ไม่อัพแล้วพอละอัพอีกครับแต่โดนก็ไม่ต้องทำ 4 กิโล ต้องการพยาบาลจำนวนมาก เดี๋ยวปล้นเรดาร์เสร็จแล้วปล้นพยาบาลกัน ต่อไปพี่ก็ไม่ต้องเข้าไปประชิดแล้วปล่อยโดนชุบเลย ปล้นเรดาร์เสร็จแล้วไปปล้นไอ้นี่กัน พยาบาลต่อ ต้องการพยาบาลจำนวนมากกับสกิลพอยต์ใช่รถ เราต้องจอดตรงไหนดูแผนที่ จอดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยจอดตรงเนี้ย มันกำลังวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม ใช่ อ๋อตรง ทันหรือเปล่า ข้ามสะพานก่อน ข้ามดิ ตรงแยกข้างหน้าไปเลย ไม่รู้เว้ย น่าจะได้อยู่อะถ้าเร็วกว่านี้ไม่รู้ว่ามันจะจอดตรงไหนไง นี่มันเร็วที่สุดแล้วมันจะเร็วได้ ตรงนี้เลยตรงนี้กับตรงนี้ เอ้า ตาย เดี๋ยวรีบลงเล จะ ย เห็นยังไม่ลงสักที พี่ไม่ได้ชุบเร็วด้วย Thank you. นัดดีกันเลย Sniper, get the fuck down. Ah! Movement on the road. เชี่ยแม่งกระหน่ำยิงอยู่ด้านเนี่ย
Seeing troops plus a radio truck. จอดดิ Take out the convoy and turn the radio gear over to the rebels. จากไหนอีกเนี่ย Your LT's trying to run. Sniper, take cover already. มันยิงมาจากข้างล่าง สไนเปอร์นี่ไง โดนไปทีเดียวจุกเลยเมื่อกี้แทบจุก โอ้ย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 เหี้ยเยอะทุบไม่ได้หรอพี่โยอี พี่อยู่หลังกระบังอยู่อ้อมไม่ได้ไหม นั่นแหละ มันจะเดินไปชุบข้างหน้า เดินเลยไปอีกเดินเลยไปอีกอย่ามันเดินฝั่งนี้ มันไม่ได้ มันบังคับมาตรงนี้ไง พอกดสกิลปุ๊บมันขึ้นมาตรงนี้เลย เดินอยู่ล่างทีไปเอาของเลยพี่กดได้ Spotting another tango. กำลังอ้อมไปเอาอยู่ Frag out. Get some. Frag out. Come mierda, culeros. ไม่ไหวเว้ยทีมแม่งหลายทางแล้วเกิน เอ้าสไนกูก็เปลี่ยนแม็กเสร็จแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนให้กูวะ มาคอยเดี๋ยวคอยยิง ไม่ได้มาร์กเลย Target down. Frag out. Get some. ป้องกันพี่ก็ไม่เอา กำลังหาตัวอยู่ มีรถมาข้างหลัง โอ้เฮ้ยโอ้โห We got more targets for you. ตายช่วยยิงอยู่เฮ้ยมันมายิงเอ้ยอะไรวะมีโอ้โหมี2 คัน พอระเบิด เยี่ยมยอดจริงๆไม่ได้ช่วยยิงเลย บอทไม่ได้สนใจเลยอะ มันยิงอยู่แต่มันยิงผ่านๆนะ ไอตรงคนวอยแม่งก็โคตรเยอะ ผมอยู่ข้างบนด้วยดิ ยิงข้างหน้าโดนข้างห อุ้ ลั ย งยิง อุ้ยโอ้ฮอมา ฮอมา รถก็มาอีก เห็นรถมันมีอยู่คันนี้มันอยู่ๆมันก็สปอนข้างหน้าไงจำได้ใช่ไหม ไง เกมนี้ ใช่สปอนดื้อๆเลย เกินจริงๆมันจะนึกจะสปอนก็สปอนเอาดื้อๆเนี่ยนะเฮ้ยมันเกิดอะไรอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้โหช่างมันเกิดมันจะเป็นอะไร Target eliminated. เปลืองสไนไปเยอะเลยนะเนี่ย เหลือตัวสุดท้ายแล้วหมด ตรงเนี้ยหมด We're good. We all in one piece? โชคดีที่ยังมีฮอข้างล่างอีกลำหนึ่ง Katori's people are on the way to pick up the gear. ไป They got เฮ้ย backup rolling. อะไรมาไงเนี่ย That tango's down. ก็สปอน โอ้โห ตายเหรอ ไอ้เหี้ยไม่งกระโดดลงมาไม่งโผล่จากไหนก็ไม่รู้ เอาไงมันไล่มันหาพี่อยู่อะ นี่ เราไปตรงอื่นดีกว่า เราไปเอานี่ พยาบาลดีกว่า จะให้ชุบเปล่าหรือจะรอไอ้นี่เลย ไม่ต้องหรอก
ชุบได้น่าจะให้ชุบก่อนตรงนั้นอ่ะ มันเยอะ เทสโดนเลย ตื่นเถอะทีมอยากให้ตื่น งั้นก็ชุบวิ่งมาชุบเดี๋ยวเคลียร์เลยเนี่ยขึ้นไปการเลยเนี่ย วิ่งทำไมเอายังพร้อมยังพร้อม เออ พร้อมยัง เออ That's gonna hurt in the morning. Fuck it. Tango down. ชุบไม่เหมือนกันเด็ก We're cool. หมด สกิลนี้แล้วเด็กนัก ไปข้างบนพี่โจอี้ฟาสต์เวลตรงนี้ โดนตัวนี้ละเด็ดนัก ไปดักคอนวอยพยาบาล คุ้มที่ไปปลดล็อก 5,000 คุ้มด้วยไอ้โดนพยาบาลเนี่ย ไง ชุบ ผม เลยไม่ อัพไปนี่ รู้เลย ลุกขึ้นมาแล้วเป็นอมตะแป๊บหนึ่งด้วย เอามาตาด้วย เลย จัดว่าแจ๊บ มันเป็นอมตะแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะพอแล้วแหละกับโดนอ่ะเพราะมันได้นี่แล้วเก็บสกิลไปอัพ ได้สุดท้ายยังไง ได้แล้ว เก็บสกิลไปอัพอันยิงมึงเหอะพี่ไม่มีสกิลปืนสกิลอะไรเลย ไปเลยพี่โจอี้ แบบเดิมเลย คอนวอยพยาบาล เติมลูกก็วะ แต่มันไปตรงนี้อีกแล้วอ่ะ เติมลูกก็วะ เติมแล้ว เอาไว้ช่วยไม่หยิบได้ชอบทำงาน but also without suffering. I say to you, happiness is not something to avoid, but nor should it be your goal. มันจะวนไปทางไหนวะเนี่ยคอนวอยแบบนี้ ไม่รู้อะไรก็เดียว Should run from sadness or anger. No man should desire to live his พี่ life จะอัพ with คาชิล agony. แล้วรถจะได้อื่น He should feel all those emotions and feel them deeply. Let your emotions bleed freely from your heart. A man who has life running through his veins is what the world needs. What Santa Blanca needs. The Santa Blanca. DJ Perico, hollering at you over the airway. เฮ้ยพี่ไปไหนวะ ก็ใช่ไงมันวิ่งไปไหนเนี่ยแหละ ไกลแล้ววะ ไอ้ตรงที่เรามาดักกันเมื่อวานนี่หว่า ที่เดิมเลยชัวร์ ตามไป ที่เดิมเลย ดูแล้วเมื่อวานเราก็วิ่งตามมาเนี่ยแหละแต่เราไปหยุดก่อนตรงนี้ใช่ไหมวะ ไงเรามาดักกันตรงนี้ไง ว่าทันแล้ว ขับนิ่งๆนะนิ่งๆนะ นิ่งแล้วยิงได้เลยมีอีกอ่ะ Ready to engage. Escort feed. ระเบิดไปหนึ่ง เดี๋ยวเราชะลออยู่ขันมาเลยพี่ คอนวอยจอดแล้ว ยิงเลยไปแล้วยิงมันร้อยพัง Escort. กลับไปที่ ทำไมเสียงปืนมันแปลกๆวะ เฮ้ยยิงซะนะตายไหม ทำไมเสียงปืนมันแปลกๆวะ คอนวอยระเบิดวะเฮ้ย เหรอ Shit. ลง โอ้สาดไปนิดเดียวเองนะ ไอ้บ้านมันยิงไอ้หอม่วงไม่เอาเลยไปเก็บแล้วทิ้งไปเลย Well done. I'll have the rebels come pick this stuff up. มันมึงอีกแล้วอ่ะ พวกมาแล้วขึ้นรถก็ รถไหน นี่ไงจอดอยู่นี่เร็วทันไปไม่ตามหรอก หาคอนวอยพยาบาลปล้นต่อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรถเลย นี่ไงเจอแล้วจะฟาสต์ทาวเวลไปตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย มันน่าจะไปทางเส้นบน ตรงนี้พี่ยุ้ยเดี๋ยวรอมันหาฮันติ้งกันแล้วกันนะ หายแล้วโอ้ยังโอ้คนเยอะ
เข้าป่าไปเลยนี่หายแล้วฟาทาเวลเลยผมฟาไปก่อนแล้วกัน ไหนไปตรงไหน ข้างบน วันไหนวะนู่นนะ มันไปอยู่อะไรตรงนั้นได้ไงวะ มันจะมีคอนวอยวิ่งผ่านน่าจะมี มีรถไหม มีมอไซค์2 คัน ไม่อยากได้เลยวะสาย มอไซค์4 คัน ไปดักกับรถก็ได้ปะเอาสายไปดักกับรถ I'm riding the motorcycle. เดี๋ยวนะทำไมมีไอ้แก๊งม่วงอยู่ตรงนี้ มีรถไหม ไม่มีแต่มีที่สอยมีป้อมมิสไซล์ยังก็ต้องเก็บมันอ่ะ เก็บมันก็ได้ อ้าว เลี้ยวหรือเปล่าเนี่ย คอนวอยไม่ผ่านคอนวอยผ่านตรงนี้ว่ะพี่โจอี้น่าจะตรงนี้ คอนวอยไหนวะเนี่ยทำไมไม่เห็นวะ อ๋อ มันหาย อยู่ข้างล่างนึงไงไอ้น้ำมันน่ะจะผ่านตรงเรา ไหนน้ำมันวะ อ๋อไม่ใช่น้ำมัน น้ำมันน่ะผ่านใกล้ๆเราอะตรงเนื้อเห็นปะ เนี่ย มันอยู่ข้างหลังอะ ไหนน้ำมันวะ สกิลพอยต์หนึ่งวะ ไปเก็บสกิลพอยต์1ตรงนี้ก่อนไหม มีแมกกาซีนอะไรด้วย25.45ช่างแม่งเดี๋ยวค่อยนั่น ไม่เอาเลยพี่ยังไม่ได้อยากได้ That tango's down. อยากยิง โอ้โหไอ้พวกเทียบเบรกลากล้อลาก Eyes on a small group of tangos. นี่มันผ่านอะไรไหม I'm looking at a small group of tangos. มีอีกไหม อะไรอะ ที่ม่วงอะ เยอะแยะ มีรถให้ยิงด้วย แล้วก็สะพายกันลัง Got eyes on a fuel truck. Let's โด raid น the แล้ว bunker. อเห็นพี่แล้ว โดนแล้ว อเห็นพี่แล้ว สะพายไม่จอดวะ จอดดิพอระเบิดพอเคลี ใช่ ยร์ ฮอระเบิดสะพายก็จอด ได้น้ำมันแทน แต่ก็เยอะนะน้ำมันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย โอ้ Shit balls. แกะไม่ได้ยิงจากข้างซ้ายพี่หน่อยยิงพี่อ่ะแล้ว ข้างซ้ายอ่ะ โอ้โห เห็นแล้วแม่ง ไม่ทันละ มันยิงมาจากข้างซ้ายตรงสะพานพี่ยิงไหวอยู่แต่ตรงข้างซ้ายมันยิงมาจากตรงไหนไม่รู้อะตรงแถวรถอะเห็นไหมตรงสะพานขาดมีอยู่ตัวนึงอะมันนั่งแอบอยู่ โอ้ผมก็พยายามยิงตรงนั้นอยู่นะแต่ยิงไม่ทันว่ะ มันยิงมาจากข้างนั้นแหละข้างหน้าไม่เท่าไหร่หรอก มันมากันเยอะ ไม่ต้องเดินมาไอ้ตัวนั้นแหละยิงพี่ไอ้ห่าแม่งข้างหน้ามันก็มาเยอะจะหันไปยิงข้างซ้ายก็ยังไงอยู่จะเอาสกิล ก็หมดแล้วนี่ มาอัพถึกไม่ไหวแล้ว หมดแล้วนี่ หมดอะไรตัวหนึ่งยืนคุมพี่อยู่เนี่ยตรงพี่อยู่อะเห็นตรงพี่ตายป่ะมีตัวหนึ่งยืนอยู่บนสะพานอะเห็นไหมโอ้มาเกิดตรงนี้เลย เกิดไหนเกิดที่แคมป์อ่ะ เกิดที่แคมป์
โอ้โหไม่ขับรถไถพี่เลยอะ แก๊งม่วงด้วย Sicarios who joined in the fight. ไปเก็บแล้วรีบหนีเลยไปเก็บแล้วรีบหนีเลย เอ้ยทำไมมันยังเหลืออีกตัวง ชนเรียบร้อยชนเรียบร้อยเก็บรีบหนีเร็วทีมเร็วโอ้ยแฟลชแบ็กแล้ว โอ้ยกูจะตายโอ้ยทำไมมึงขึ้นรถโอ้ยเหี้ย เสียแม่ง มันมาจากไหนวะ มันเป็นจุดค่าแคมป์มันอ่ะมันขับผ่า เอน อ มันต้องขับผ่านตรงเนี้ย แม่งเมื่อกี้ลงอ้าวเฮียสึกไปขึ้นรถเฉยขึ้นรถเสร็จมึงไม่ขับด้วยไอ้เหี้ย มันขึ้นไปยิง แล้วมาเกิดไหนโอ้โหเกิดข้างล่าง ไอ้คันที่มัน อะไร ขับ วิ่งปะ ชนพี่เมื่อกี้ไอ้ทีม ก็เห็นแล้วแหละ แล้วแม่งตามมาอีกเอ้ยแล้วมันเกิดอะไรข้างล่างวะเนี่ยเฮ้ยเดินเลยไปเก็บสกิลพอยต์ตรงนี้ก่อนทีมมีฮอเดี๋ยวเอาฮอ เอาเหรอ ไปเอาตัวนั้นก่อนนะ มันมีหนังสืออยู่ไม่ใช่เหรอเอกสารอะไร หนังสืออะไรวะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน ข้างบน อยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างบน น้ำแม่งใสดีว่ะ อ้าวเฮ้ย ดีเทลน้ำแม่งทำโคตรเหมือนจริง เดี๋ยวข้างบนเหรอผมอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่ข้างล่างชอบหลอกตา ก็บอกแล้วอยู่ข้างบน Unidad with submachine gun. He's alone. Near the bunker. Eyes ไป on ไหน top. ก็มาแล้วแม่ง Submachine guns. ปีนขึ้นไปล่อแม่ง ฟรีขึ้นไปได้วะ ได้ดิ เราต้องหาทางปีนจนเจอ ไอ้ทีมทัพพายจะวิ่งผ่าน ที่เดิมป่ะ ใช่ที่เดิมเลย I see a second target. วิ่งผ่านตรงไหนวะมันเลี้ยวไปแล้วเนี่ย Spotted one with submachine guns. พี่ได้ยินเสียงฮอมันยังไม่เลี้ยว แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ จะถึงแล้วทีมรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็วิ่งไป ยังปีนไม่ถึงข้างบนเลย ยังหาทางขึ้นข้างบนไม่ได้เลย That's 5. มึงจะเป็นภูเขาไปไหนวะเนี่ย ถนนก็อยู่ตรงนี้ Got a target carrying submachine guns. ล่วง ไม่จอดวะ You'd think with all their money, the cartel would make a โอ้ nice. ควันขึ้นขนาดนั้นแล้วแม่งไม่จอด ไม่จอด อดแดกเลยครับ มันควันดำแล้วแต่มันไม่จอดอ่ะ ไอ้ยังเงิบเลย ดื้อ Target number 2, there.
al enemigo en la distancia perfecta para matarlo. Así que mátenlo ahora. Atención, soldados enemigos moviéndose por la zona. Fuego hacia el sur. Ahora ataquen los fusiles. Second target right there. Target number 2, there. Second target. Tango down. I got eyes on an air defense system.ยิงเก็บไปยังอ่ะ อืม ยิงเก็บไปยัง สกิลพอยต์อะยังกำลังหาไอ้ตัวม่วงอยู่เลย Perdimos contacto con el I got enemigo. another tango. Salgan del servicio. I called the rebels for a diversion. Copy. Help is en route to that position. ระวังรถพี่เจี้ระวังรถม่วง The drone is up. ไม่ค่อยเห็น Got another tango. ขึ้นมาเลย เก็บสกิลพอยต์ตรงนี้ยัง ยังมาร์คอยู่โอ้มันหลบแล้วยิงมันไว้ เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ ทำไมเก็บไม่ได้วะ ใช่เหรอเถอะเกมนี้มีบั๊กอีกนะ คิดเลยนี่ El reporte indica que no hay signos del enemigo. Los rebeldes se retiraron. เมื่อกี้เดินผ่านนี่ไง เก็บได้ยังอะ ไม่ได้เว้ยมันขึ้นให้เก็บแต่ว่ากดไม่ได้ได้แล้ว ซับแมชชีนกันกระสุนอะไรวะ25 นัด ตัวมันแล้วกด E อ่ะที เก็บยากนิดนึง This is a commendation. Looks like it came from a box of cereal, or the Air Force or something. A todas las unidades, comiencen el ataque. อีกแล้ว นี่หน่อยๆก็ขับรถผ่านไอ้แดงมาอ่านดิโอ้โห I'm asking the rebels to draw their attention.
I got eyes on a weapons case. This will go nice ซัพพลายอาหารด้วยไอ้ที่แม่งวิ่งวนอยู่เนี่ย จอบปะล่ะ กำลังดูอยู่มันวนทางไหน จะถึงแล้วเนี่ย ปันไหนมาร์กดิ เนี่ย อ๋อผมไม่เห็นนั้นน่ะ อ้าวมันไม่เห็นวะ ไม่ได้แมปยังไม่เปิด อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ก็นั่นไว้เดี๋ยวเอาสไนป์นั่นเอา Tango down. แต่แอบเราอยู่แล้ว 800 เมตรขึ้นหอดีกว่าเว้ย รถคันนั้น เฮ้ยมาชุบหน่อยเชี่ยอะไรวะตกแค่นี้ก็ตาย เตี้ยๆเอง เฮ้ยคนรอแม่งเอารถที่นั่นไปแล้วด้วย เห็นละแม่งเตี้ยๆเองไอ้ทีสูงกว่านี้แม่งไม่ตายทียี่สิบตาย เอ้าอะไรวะจะเสร็จแล้ว God damn. ปล่อยก่อนไม่ได้ นี่มึงเอาหาใช่ไหมเกม ก็พี่ก็มองอยู่บางทีมันก็เหมือนว่าไม่สูงเลยมันก็ตกตายได้ ถึงเลยทีมถึงแล้ว ผมเพิ่งขึ้นถึง 300 เมตร กดยับเลยนะ ยิงฮอก่อนไอทีมยิงรถแต่พี่ยิงฮอ Choppers approaching. คนขับรถตายแล้ว ยิงฮอ Escort beat. เฮ้ยเป็นข่าวตกใจหมดฮอแม่งหล่นลงมา กันพี่จะเข้าไปเอา แป๊บนึงรีโหลดอยู่ อ้าวชิบหายกูรีบลงมา ไปเลยแถวรถมีตัวหนึ่งอย่าเพิ่งเข้าไป ดูรอดูอยู่เนี่ย That's a kill. โอเคอีกตัวหนึ่งมองไม่เห็น แถวรถยังมีอีก Eyes on a convoy with a medicine truck in it. We need to snag the meds for the rebels. Let's roll. Siguen por aquí. นี่ไงหลังรถ Hostile down. หมด เฮ้ยไปขึ้นรถทำไม Buckle up, people. Well done. I'll have the rebels come pick this stuff up. มันมีรถแก๊สลิงให้เราใช้ไอ้ตัวนี้ ก็ลองดูสักพักเผื่อมันมีเกิดอีก ยังว่ะยังไม่เกิดมีอาหารวิ่งอยู่อะใช้อะไรวะอันนี้ปืนอะไรอ่ะอ๋อ ARC ACR ใช้ดีนะ เก็บมาแล้วเหรอ เก็บแล้วก็ใช้อยู่เนี่ยใช้มาตั้งนานแล้วเลย ACR อ้าวลูกน้องเราไปโดรถนั่นใหม่กันวะพี่
สลิง มันเอามาหมดมันเอามาจอดไว้แถวนี้พี่เป็นคนเรียกมันมาไว้เองเดี๋ยวหาก่อนมันไม่วิ่งผ่านไปดีกว่า No hay nada aquí. Los culeros ya se fueron. We're settling down. Must think we backed off. We're good, we're good. Tango down. Okay, we're still alright. ไอ้คนขับเป็นของเราแต่ไอ้คนขึ้นป้อมปืนเป็นของไอ้สีแดงไม่มาเอาวันนี้ อ้าวเหี้ย ไอ้คนขับมันเป็นของเราคนป้อมขึ้นป้อมปืนเป็นคนสีแดงไอ้คนขับเรามันอยู่ในรถใช่ไหมล่ะแล้วรถมันจอดอยู่มันเดินไปขึ้นป้อมปืนใช่ อืม นี้ก็มีด้วย Clear. How you guys holding up? ยังไม่สปอนว่ะแต่มีรถอาหารวิ่งมาไม่รู้จะวิ่งลงว่ะทีมอาจจะไม่เห็นแต่พี่เห็นวิ่งมาอยู่เดี๋ยวถ้ามันไม่เลี้ยวรอเลย กำลังแต่งตัวเหมือนมาเที่ยวอยู่ มันอันล็อกอะไรมากมายขนาดนี้วะอาชีพหนึ่ง Am I understanding this? Unidad does some logistics and security for the cartels in exchange for a chunk of the cocaine pie, right? Right, Without Unidad, Santa Blanca don't have much of a chance down here in Bolivia, right? right. So we, us, the four of us and Bowman and whatever SIGINT nerd she has stashed away wherever, just us, we're fighting an international drug cartel as well as the elite military forces of the sovereign state of Bolivia. Give the man a cigar. I should have brought more guns. Shit, I should have brought my tomahawk. Y'all should have told me this bullshit was serious. I could have been a little bit more prepared. I would have brought more protein bars.
ไม่ผ่านด้วยมันเลี้ยวไว้ทีลงไปโยนอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยวเปล่ามีอาหารมา 5,000 You don't think we trained these undead guys, do you? กำลังวิ่งขึ้นมา Russians? Russians. Something about this feels like a แต่ปืนเล่นดิ ถ้าวิ่งขึ้นมาน่าจะเลี้ยว แต่งปืนเล่นต้อง กำลังแต่งตัวไปเที่ยวอยู่ อันไหน อันนี้มันเลี้ยวพี่โจอี้เนี่ย เราต้องไปดัก โอ้โห ต้องไปดัก ต้องมาดักตรง3 แยก ขึ้น เนี่ย รถ ต้องดักตรง3 แยกเนี่ย เฮ้ยแล้วรถตรงนี้ แล้วรอ ไปไหน รอมันมา ไม่รู้ ขี่จอดเลยถามยากไหนวะขึ้นรถเลยก็ขึ้นรถเลยหุ้มเกาะมันจะไปทางไหนวะ ไหนวะเห็นแล้วผมมาเที่ยวพี่โจอี้ วิ่งตามทันปะวะ เห็นแล้วมาเที่ยว แต่งตัวมาเที่ยว วิ่งตามทันปะวะ เอ้ย ไปไหน ทันมันขับเป็นวงกลม ถ้าขับตามมันอะ เลี้ยวกว้าง เนี่ยมันจะมาวนตรงวนตรงเนี้ย ตีอะไรแล้ววะ โอ้ย จะตี5หมดอันนี้เดี๋ยวไปนอนแล้วเว้ย ง่วง โอ้ยรถนี่ยากตายแล้วรถชาวบ้านธรรมดาขับง่ายกว่า ทำไมไม่เห็นเป้า มีฮอด้วย เห็นแล้วอะ บนแผนที่ ให้มันผ่านค่ายม่วงก่อนเดี๋ยวพี่ ต่อไปยังไม่ทันเลยไม่มาแล้วเหรอ ใช่ เลี้ยวขวาไป ไม่สงสัยอะไรเลยนะ อืม ปกติมันต้องดีใจแล้วที่พอที่ We're cool, we're cool. That tango's down. ดูฮอมันตกอีก Say the word, boss. Escort.
ก็จอดสักทีกี่วะ นี่เลย Escort vehicle all out. The lieutenant's trying to escape. ลงไอ้ทีลง อ้าวเฮ้ยทำไมคันนี้ไฟไหม้ ก็มันจะระเบิดเนาะ เฮ้ยมีคันมาเสือกมีรถมาเสือก บ้าแล้วผมก็ยิงแม่งคนขับ จอดเลย คนขับตายไง I've got eyes on a Santa Blanca convoy. Looks like a food truck and escorts. Let's hit him. The rebels could use that food a hell of a lot more than the cartel. Food secure. The rebels can send a team in later to retrieve it. Let's go. แต่งตัวโคตรชิว แต่งตัวโคตรชิวเลยเนอะ เห็นแล้ว เสื้ออะไรคอดด้วย แปลมาจากไหนวะเฮ้ยไปเที่ยว โบสลีคอนคือเกมไปเที่ยว จะไปนอนแล้วไปนอนเนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย ไปกับพี่ก็ไม่เอาดาว ไปไหนวะ ไป เอาดาวสักคัน อ้าวเฮียต้องขึ้นอีกฝั่งนี่หว่า แล้วไปมาร์กไว้ตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย แวะตรงนี้ก่อนไหม ก็อยากจะแวะอยู่แต่ไม่เห็นสีอ่ะ เออวะแปลดาวอะไรก็ไปเอาดาว เมื่อกี้เห็นแล้วแหละอยากจะแวะอยู่แต่คิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องมีคนก็เลยข้าม เดี๋ยวแม่งยาว ก็เลยข้ามไปตรงดาว เป็นแมกกาซีนด้วย ดาวน่า 30 จะ นัด ง่ายกว่า แมกกาซีน แมกกาซีนปืนกลเบา ไม่ง่ายนะเนี่ย แค่มันน้อยกว่าเฉยๆอยู่ข้างบนไม่ใช่อยู่ข้างบน And I love you as the shepherd loves his flock. This love is why I must point out to you how you lead yourselves เลย as พวกอย่างเดียวเออะเขาเรียกพวก มาร์คไหมมาร์คเลย Deploying drone. Eyes on a small group of tangos. I see a second target. สไนเปอร์2 ตัวเลยเหรอวะ Third target. Tango ตรง marked. นี้แม่งยืนตัวเดียวเลย I'm looking at a small group of That's one tangos. less bad guy. Eyes on a small group of tangos. Target is down. We're good. We're good. เรียบร้อย ใช่เรียบร้อย It has a coca plant on it. That's kind of cool. This is Unidad AF 1401. Any Unidad ground forces in the area? Report. Mod. We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later. That's it, we're clear. What do you need? เพียง I just spotted four suspicious looking Yankees roaming about below me. Can you get up on the ridge and check แฟร์ them กั out? น ยังไม่ได้อัพเลยแฟร์กัน Suspicious. ใช่ไม่ได้ You อัพ wouldn't แต่ก็ call มีที่ four ใช้นะ Americanos dressed in camouflage and waving around guns suspicious. Sounds like tourists to ใครมาร์กอะไรวะ ยิง Look, ยิงยิง put your ยิง thumbs out on your cowardly asses and hustle over to the location I'm sending you. Pronto, or I'll be sure to tell El Sueño what kind of lazy fuck. มีเอกสารให้เก็บด้วยเหรอ ใช้ วะ ได้เพราะว่าแฟร์กัน Man, กดแล้ว some people just can't take a joke. เห็นดีแล้วต้องอัพก่อนเนาะ อืม
เอาไหม่หลับปืนอะ แมกกาซีนปืนกลเบาก็ได้ เสร็จนี่แล้วก็ไปนอนเลยทำงานใหญ่สักงานหนึ่งก่อนนอน ขึ้นฮอไปอยู่บนภูเขาดีกว่าเว้ย ไปเลย ไปได้ป่ะเนี่ยหรือจะไปมาร์ค I can pilot her. งั้นผมไปก่อนละตัวเฮียอะไรเห็นอีกเนี่ย ไปอยู่ข้างล่างเอาไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้ โอ้เป็นเขาที่เยี่ยมมาก ตรงโน้นเฮ้ยทีมลงมารับพี่หน่อยดีกว่า หึ สึกไปขึ้นไปข้างบนน่าจะดี อะไรมันเห็นวะ มิสไซล์เหรอ ไปปิดไฟดิปิดไฟดิปิดไฟฮอทีกดจี ปิดไปแล้ว ปิดอะไรยังเปิดอยู่เลย ปิดไปแล้ว ไม่ยังเปิดอยู่เลย โอ้ยมุมโคตรดี Lieutenant marked. I'm spotting another tango. Just spotted one with submachine guns. I'm looking at a small group of tangos. Fucking mortar. They got alarms rigged up. มีวอร์ด้วยนะ Eyes on a small group of tangos. มาร์คให้ครบก่อน I'm looking at a small group of tangos. Sniper, top of the tower. Eyes on a small group of tangos. That's one less bad guy. I'm looking at a small group of tangos. The Jenny's over here. Eyes on a small ตั group ด of วอลมัน tangos. ละตะไนล่วง มีอีกไหมเนี่ย มีดิหา ตะไน ตะนายหมดแล้วเหลือตัวหาไม่เจอ That tango's down. เครื่องปั่นไฟไประเบิดเลย โดนบินถึงว่า ไม่ถึงต้องเข้าไปดูเฮ้ยมันสูงแล้ววะ สูงอีกแต่วิวดี โอ้ไม่ถึงเว้ยเฮ้ยเกือบล่วงขอซีด That's one less bad guy. Cắn เหนียว
Jesus fucking Christ. Power's been cut. Han lanzado una bomba desde posición desconocida. Todas las unidades resguárdense. หมดแล้วเหลือ3 ตัวทั้งแคมป์อ่ะ A todas las unidades, comiencen el ataque. โดนคิวได้จะเอาปะล่ะแต่มันได้ทีละตัวนะเฮ้ยนี่กูดาว Fuck, man. ไปดิ ชาร์จเลย อย่าให้มันรู้ตัวพอ ค่อยๆเก็บมัน สูงนั่นไงกูว่าแล้ว เราเล่นนะสเตลได้อยู่แล้ว ถ้าพี่อิดเล่นสเตลยาก มันหาเราไม่เจอแล้วมันเจอแค่โดนเอง เออ อีดมันชอบไปอยู่ตรงที่มันชอบมองเห็นเฮ้ยมันสูงแค่นี้ทำไมวะตกมาตายอ่ะไม่เข้าใจบางทีลงสูงกว่านี้มันยังไม่ตายเลยเจอแบบนี้คนงงอ๋อ มันยังมีเหลืออีกเหรอวะ เฮ้ย ทำไมฮอบิน บินผ่านไปสิ บินผ่านไปสิ อย่าหันกลับมา ไป อ๋อ เวลาลงถ้าไม่อยากให้ตายอ่ะอย่าลงแบบตรงๆไว้พี่โจอี้ต้องลงแล้วกด W ค้างไว้ให้มันม้วนหน้าอะไรเงี้ย มันจะไม่ตาย The drone is up. พี่ก็กดนะเว้ย เออ พี่อย่าเพิ่งวิ่งพี่ขอพาร์ทเร็วอ้าวทำไมอยู่ที่เดิมเพื่อ ไม่รู้สินะ เกิดของที่มันขึ้นยากมันไม่มีทางขึ้นอ่ะมันเกิดอะไรตรงนี้อ่ะโอ้โหที่เดิมแล้วเหมือนมันล็อกก็ มันไม่ให้ไปเกิดใกล้แคมป์แต่เพราะมันไม่ให้ไปเกิดใกล้แคมป์กับทางขึ้นมันก็ไม่ดีเกิดตรงที่มีทางขึ้นเรื่องอะไรวะทางเดินคนมันไม่มีแม่งหลับอยู่
มันหลับมันหลับ There's a weapons case over here. Awesome. I can put this to use.ตูตามขนาดนั้นพอ มันเลิกแล้วไงอ้าวมีซัพพลายให้ส่งด้วยเว้ย อ้าวเฮ้ยพอยังอยู่อ่ะ ยังอยู่ เอ้าถ้างั้นฆ่านักบินไปเร็วอ่ะดิที่แรกไม่เห็นว่าเป็นนักบินคืนนะไหนก็ไหนแล้วส่งเสด็จ รอด้วย อยู่ๆก็ได้ภารกิจด้วยเฉย โดนสอยแล้วอ่ะ The rebels are going to have to go without for a bit. พอล่วงยัง ตกคอไม่ตายอ่ะ แต่ผมตาย เอ้าเฮ้ยพอมันระเบิดไม่น่ารีบลงเลยไม่รีบลงก็ตายอยู่ดีโอ้มันค่ายทหารอยู่ตรงนั้นอ่ะเกือบดีละ หลบยากว่ะต้อง แต่งปืนเสร็จไปนอนดีกว่า หลบไกลกว่านี้อีกหน่อยเว้ยเฮ้ยค่ายมันมีซัพพลายให้ไปส่งเว้ยมีสกิลพอยต์ด้วย Drone is airborne. The drone's fucked up, but they're jamming us. I got eyes on an air defense system. I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos. I got eyes on an air defense system. The signal's all bad. They're jamming the drone.
อ้ยทีม อืม เอาไหมมีคนกันแค่5 ตัว เอาดิ เดี๋ยวขอนั่นแต่งปืนแป๊บ แต่สกิลพอยต์มันต้องเข้าไปเก็บตรงข้างในวะ I'm looking at a small group of tangos. Drone's fucked up, jamming us. เฮ้ยรถสะพายวิ่งผ่านเหรอวะ ไม่รู้ ไอทีมข้างหลัง ไม่ใช่ข้างหลังเนี่ยข้างหน้า เนี่ย ใช่ มันวิ่งผ่าน มันเลี้ยวไปแล้วเว้ยแต่หอม่วงวิ่งผ่านแทน แม่เลี้ยวตรงแยกทีมไปต่อยมาเถอะไอ้นั่นวิ่งเร็วใหญ่เลยทีนี้ ก็คงเอามันไม่ได้อยู่ดีสอยแม่งเลย อ๋อ เอาจะเอาอะไรอ่ะ พี่โจอี้จะเข้าไปเอาอะไร มันมีสกิลพอยต์กับซัพพลาย สกิลพอยต์5 ต้องหามุมยิงว่ะ ไม่มีมุมยิงอ่ะ เก็บสไนเปอร์กลับไปพี่ยังหาทางเข้าไปไม่ได้ ระยะ เครื่องแจมนี่ยิง ไกล ไม่ อยู่ พัง นะ ใช่ไหม ใช่ ต้องระเบิดอย่างเดียว มันเข้าตรงไหนได้วะเนี่ยไม่มีทางเข้าเลย เชี่ยลืมใส่ที่เก็บเสียงยิงซะลั่นเลย ไม่ได้ยินอยู่ดี ได้ยินอยู่ใช่ไหม มันไม่ได้ยิน มันไม่กระดิกกันเลยนะ ระยะมันไกลไง หาทางเข้าไม่เจอ ถ้าระยะ400 เมตรอะยังไงก็ไม่ได้ยิน แต่ต้องวิ่งจนรอบนะทางเข้าไม่เจอ ผมเจอทางเข้าแล้วนี่ เดี๋ยวนะ พี่จะไปวิ่งไปไหนวะ อ๋อ มันเป็นรั้ว มันเป็นรั้ว Buckle up, people. อันนั้นคนขับเครื่องบินใช่ไหมที่มาร์กไว้อะ ใช่คนขับเครื่องบินเดินทางไปไหนวะอ้าว คนขับเครื่องบินตายแล้ว โอ้ยขับรถเข้ามาได้ชนรั้วเข้ามาได้เลย Tenemos fuerzas hostiles en el área. Preparen el ตอน ataque. นี้มันกำลังวิ่ง alert กันอยู่ เนื่องจากคนขับเครื่องบินตายหา แต่มันเอาเครื่องบินหนีไม่ได้ไง ได้ ยิงที่เหลือให้ทีพี่จะเข้าไปบอมไอ้นี่บอมไอ้เครื่องแจมสัญญาณปิดเฉยๆก็ได้ใช่ไหม มองไม่เห็น ผมไม่มีฮะ เครื่องแจมสัญญาณ ไประเบิดทิ้งอะ ปิดได้ใช่ไหมหรือต้องระเบิดอีกเหรอ ลองไปดูดิว่ามันปิดได้หรือเปล่า ไปดูใกล้ อ้าว ๆ อะไรไซมิชชั่นเฟล ยังไงวะ อ๋อไออันนู้นไง อ๋อไม่ใช่อันนี้ตกใจหมด อันนี้เครื่องบินยังอยู่ เพราะว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรระเบิดวะติดตามเลย ไม่ใช่ตุ่มตาม ยิงคน ไอทีมเข้ามาแล้วขึ้นไปหอบังคับการอ่ะน่าจะยิงได้สะดวกไม่มีคนทำมันปลอดโปร่งมาก ข้างในมีคนเห็นเดินอยู่ยุกยิกยุกยิกอยู่
เข้าไปไงวะ มีที่ไหนหรอ จะเข้าไปทางไหนเนี่ย ก็ทางที่พี่เอารถชนรั้วเข้ามาน่ะมันมีรูแล้ว ตรงไหนวะ มันมีรูอยู่อ่ะหารูเอา เห็นละ Yo no sé, Jerry. I wouldn't join Unidad. It's not for me. Carajo. They pay pretty good. My cousin just joined up Can't and see he took squat. the best Drone's party being with the jammed. signing bonus. Money's not the problem, compa. Pues, what's the problema? The Mexicans. What about them? Oh, come on, man. You know as well as I do, in the end, Unidad works for them. I got eyes on a mounted weapon. Seems like everybody is these days. Anyway, maybe they're not as bad as they seem. Working for the Mexicanos is not for me. I'll sell them I got eyes on a but I don't generator. want no foreign jefe. Signal's all bad. They're jamming the drone. ตัดไฟมันชัวร์สุดเชื่อผม เฮ้ยอยู่ที่สูงมันก็ดูได้ That's one less bad guy. Is that an air defense system? ป้ายแงลงไฟฟ้า เห็นแล้ว Got another มันมาร์ก tango. ได้แต่ต้องบินให้สูงกว่าสัญญาณแจม I got eyes on an air defense ไป system. แล้วน่ะหมดแล้ว มันมีเครื่อง หมดแล้ว ตัดไฟมันแล้ว ตัดไฟมันแล้ว เอาเหรอมันก็ลงได้ หรือว่ามันมีเครื่องปั่นไฟ2 อันวะ มันมีเครื่องปั่นไฟแต่ตรงนี้ไม่โดนแล้วโอเคไอ้เครื่องยิงมิสไซล์นี่ยิงได้ไหมถ้าไฟดับเนี่ย ไม่ได้ คนมันตายหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยตายหมดแล้ว แต่ตรง นั่นน่ะมีคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง ตรงตรงนั้นน่ะยังไม่ตาย Target eliminated. หมดละไปเก็บเข้าไปเก็บได้เลยอันนั้นมันเป็นอีกโซนละ Eyes on a small group of ระ tangos. วังสไนเปอร์ไอ้ทีมอยู่บนหอก่อนจะขึ้นไป Sniper up in the tower. Here's target number 5. I got a target carrying submachine guns. มาร์คให้เข้าๆแล้วฝั่งโน้นอ่ะป้องกันแน่นมากแต่ฝั่งเนี้ยหลวม เอารถชนรั้วก็เข้ามาได้แล้ว That's one less bad guy. เอาอยู่ฝั่งนี้ มีอาเปเช่ด้วยพี่โจย2 ลำเป็นลำหนึ่ง Got a lot of โอ้ these. เอาไปทำไมอ่ะเราจะเอาสะพายออกเฮ้ยเราไปเถอะเดี๋ยวพี่ไปวางซีโฟระเบิดไอ้นี่ทิ้งก่อนเพื่อความชัวร์ Hay disparos, todos cúbranse. ตรงไหนมันตื่นรู้วะ นั่นเลยมันเห็นศพมั้งตกใจอะ น่าจะฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งเครื่องบิน ไม่ใช่ฝั่งเครื่องบินหรอก ฝั่งเครื่องบินมันก็มีมิสไซล์นะพี่โจย I got the C4 primed. ฝั่งเครื่องบินไหน แต่มันไม่ทำงานว่ะ พี่เมลแปะไว้ก่อน เฮ้ย เพื่อความชัวร์เดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อกี้เฮ้ยไอ้ทีม Tango down. นู่นมันมีสไนป์อยู่หอนู้นนู่น มันเห็น เห็นนะ ผมปล่อยมันลงไปแล้ว ต้องรีบละ มีทหารม่วงมาตรงนี้ด้วย ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ผมอยู่บนหออยู่เลย มาอย่าลงมาลงมาก ำลังลงไป เครื่องยิงมิสไซล์เครื่องนึงมันทำงานอยู่เดี๋ยวพี่ไปปิดก่อนปิดไม่ทันไอ้3 ตัวเนี่ยแหละที่มันยิงเหรอ
Demo's primed and in place. แปลว่าคนกำลังมาเที่ยว ไปเคลียร์ลงมายังไปไหนยิม ลงแล้ว ไม่มาขึ้นเครื่องบินอ่ะ กำลังจะวิ่งไปขึ้นเนี่ย Sure are a lot of lights and switches up here. ฮอมาแล้วอีกทีมมันฮอทับพายว่ะมันวนกลับมาอีกรอบแล้วเฮ้ยทีมคนมาแล้วเร็วFuck! วิ่งอยู่เนี่ย วิ่งตีนแตกแล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เร็ว มันเห็นได้ไงวะ มันวิ่งมาพอดี We got a problem. Cartel soldiers incoming. ไอ้เหี้ยอย่ามาจักกันนะโอ้โหก็ดีตายแล้วเยอะว่ะ ดิจะแม่งเยอะมากเลยอะ โคตรเยอะ เฮ้ยกูหล่น เฮ้ยพี่จุ้ย รอไปอยาก จอดทัน จะออกจากตรงนี้ เราจะออกยังไง เราจะแลนดิ้งยังไง ได้อยู่ จะแลนดิ้งยังไง เสือกกระสุนออกมาก่อน ใบพัดหมุนทะลุก้อนหิน เฮ้ยมันลงไม่ได้แล้วบั๊กอีกบั๊กอีกไอ้เหี้ยออกมาบั๊กอีกออกมาบั๊กอยู่ใต้เครื่องอีกโอ้ใส่มันไปจะใส่มันยังไงวะ ขยับมาเนี่ยเดินดันมันไปดินี่ยังไงไหลลงอยู่เนี่ยพังเปล่าวะยืนอยู่เนี่ย คือบีมันยังไม่พัง รอพี่โจอี้แบบ กูท่าก่อนมันหลบยากเกินนะเว้ยแม่งออกมาก็เจอเลยอะ ดิ Things are really ass backwards on this side of the equator. ปืนแม่งโคตรดี ติดไม่หลุดเลยว่ะเอาไปออกไม่ได้ออกมาแล้ว สรุปว่าจบเฮ้ยจะหลบผิดไม่ไปทางนู้นขยับมั่ง Helicopter inbound. ดีมารถมาชนมันออกไปดิ
รถมาชนมันออกไปดิ รถอะไรวะ สักคันปล้นมา จะรถมันแป๊บ เผื่อมันจะหลุดควันมันยังไม่ขึ้นนี่น่าจะได้อยู่ Chopper's approaching. รถซัพพลายผ่านทีมจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงอีกแล้ว นี่ไง โอ้โห มันเร็วนักวะ ตาย ไม่ต้องห่วงชุบได้ The drone is up. มึงเร็วนักวะ อย่าไปชุบ กำลังยืนดูนู่นดูนี่อยู่เลย Clear. How you guys holding up? Thank you. Shit.กำลังรอปล้นอยู่อย่าแม่งวิ่งไม่ทัน อ้าว ทันยัง ออกพอดี เฮ้ย ไฟมิชชั่นเฟล คนละอันอันนั้นน่ะไอที่มันหนีไปเมื่อกี้ ไปเอามาชนเลยชนมันจอดทิ้งรถนะจำเป็นต้องใช้ Let's go. ได้ไหม จะขึ้นไปชนยังไงวะ ถ่ายมันเป็นการพูดสร้างที่เยอะมาก ไม่ได้แล้วอ่ะพี่โจยฮะมีเกี่ยง ชนต่อไปเนี่ยโอ้บอกแล้วว่ามันต้องได้ทีมมาพยายามพี่สำเร็จอยู่ที่เราต้องออกจากโซนนี้ให้ได้เมื่อปีเรายังไม่โดนยิงดิที่สำคัญเลยมันยังไม่ควันขึ้น บนควันขึ้นเพราะไอ้นี่แหละ ไต่ระดับก่อนยิงแดงยังไม่ได้ระดับเอาดิควันยังไม่ขึ้นด้วยไอ้นี่มันแค่เบาบาง ไง มันส่งที่ไหน ส่งที่ไหนเนี่ยแหละปัญหา มาขึ้นนู่นเลย4 กิโลเจอแล้วกี่กิโลนะ 4 กิโลข้างบนที่มีอะไรไหมยังไม่ยิงมึงนะ เครื่องแม่งร้อง ร้องน่ากลัวว่า5 กิโลไม่ใช่4 5 กิโลแล้วไต่ระดับก่อนไอ้นี่มันไม่เหมือนเครื่องบินใหญ่มันไต่ระดับยากไต่ระดับช้า ก็ดูปีกมันดิแต่พังแรงอยู่ ไม่ไต่ระดับเดี๋ยวเราไม่มีวิธีลดก็ลดยากโอเคได้ละ สงสัยจะไม่ตื่นไปกินข้าวมันไก่ปอนตื่นอีกทีคงไปเรียนเลย
ไอ้เหี้ย ผมพยายามอ่ะพอแล้วมันกู้ซากได้มันยังไม่พังหรอกเว้ยถ้ามันพังก็จะเลิกแล้ว ชนจนหลุดอะ ต้องหมดอยู่แล้ว แล้วจะลงจอดยังไงเนี่ยแหละเอ้าเฮ้ยค้างอะไรเนี่ย จอดแล้วตีวงนะโอ้โหไม่มีแต่ค่ายทหารไอ้บ้าต่ำไปนี่ไม่โดนสอบ เฮ้ย แย่วะ มีสนามบินอยู่เฮ้ยมีสนามบินอยู่ ไงว่าแล้ววิ่งต่ำโดนถอยแน่ มาแล้ว ซ้ายมือ ๆลงไม่ได้วะโอ้ย โคตรลงโคตรยาก โอ้โหกูเอาได้กูเอาลงได้วะอ่ะ มันไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วบอกตั้งแต่เอามันออกมาจากหินเลย อย่าบอกนะว่าไลฟ์สตรีมไปด้วยเนี่ยฮาเลยนะ ไอ้ห่าเอ้ยเอามันออกจากหินได้ไม่มีอะไรยากไปกว่าจะหลบตอนนี้ละ Made it. เอาดิ To the rebel. เอาจนได้เลยแค่2,200เนี่ยเอาดิไม่น่าจอดได้นะเมื่อกี้จริง เออ ๆโอ้ยแม่งยิง ดูโกดลิคอนคือเกมมาเที่ยวเห็นเปล่า ชุดดี ถ้าไม่ติดเอาพกปืนนี่กูตั้งแคมป์ไปแล้วเนี่ย มันหลบยากมากเลย เมื่อกี้แม่งพอดีเข้าลายพอดีเลย หลบไปหลบมาเข้าลายจอดได้พอดีเลยไปเอาดาวปะเนี่ยอยู่ตรงใต้น้ำเนี่ย ไหนวะเออ ข้างล่าง ไปก็ได้ใกล้ๆเองอะ หมดละพอละเดี๋ยวจะไป วิ่งไปก็ได้นะเนี่ย ไงล่ะ เหมือนเห็นสะพายวิ่งอยู่ตรงนู้นข้างบนคอนวอยน้ำมัน 5,000 ด้วย อ๋อไม่ใช่ ช่างแม่งไว้ก่อน พอก่อน ไปไม่ได้ เปิดประตูดูอะไรวะเนี่ย You think with all their money, the cartel would make it nicer? อะไรวะ มาร์ทแอเรีย ดีมาก We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later. ดีแม่สุดๆละสุดๆละสุด ไปดีกว่า ปล่อยอัปเดตการ์ดจอด้วย ๆอือฮึ ออกเดสก์ท็อปไปละ
aquí. Continúe la búsqueda. Avisamos que los refuerzos ya vienen en camino. Únanse a ellas y destruyan al enemigo. Los soldados enemigos rompieron contacto y se retiraron. Es hora de terminar la búsqueda. I got I'm moving another. to That's position. 5. Drone is airborne. Target acquired. Standing by. Ya no quiero estar aquí. Tango marked. He's a little close to civilians. Moving to a good sight line. Say the word. Tango is fucking down. That was fucking close. Qué calor, hijo puta. Unidad bird approaching. Stay down. Target set. Ready to assault. Easy. Target marked. Ready. Call the shot. Kill confirmed. God damn, that was close. This is a commendation. Looks like it came from a box of cereal, or the Air Force or something. All right, we're all clear. I'll drive.